เคแป๊บนึงเนาะอ่ายังไม่เริ่มนะครับเดี๋ยวทีนึงเนาะตื่นเต้นเหมือนกันนะมาก่อนล่วงหน้า15นาทีตามโปรแกรมนะครับสวัสดีคุณโอคายุสวัสดีครับสวัสดียามกลางวันเนาะยามบ่าย2เนาะผมตื่นเต้นนะเนี่ยเอาตรงๆคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นสุดโคตรเลยดูเอากี่ครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งเลยเกมดีบอกแล้วเกมมันเกมดีสุดๆดีจัดช่วงเวลาแมวตื่นเฮ้ยมันต้องช่วงเวลาแมวนอนดิปกติแมวผมไม่ตื่นเวลานี้นะแมวผมเนี่ยกลางคืนนี่ดิ้นวิ่งพล่านเป็นอะไรก็ไม่รู้โอ้โหพยายามหาน้ำหาอะไรมาเตรียมพร้อมให้เรียบร้อยนะครับเพราะถ้าเกิดมันยาวเกิน3เกมยาวเกิน3เกมจริงๆนี่คือไม่ไหวเลยเพราะว่าผมมีนัดไปข้างนอกนะครับนัดไปข้างนอกตอนประมาณ4 โมงเย็นเนาะงั้นหวังว่ามาแล้วบ่ายโมงถึง5ยังไม่นอนเลยเหรอเวลาแมวตัวไหนเนี่ยแมวผมนี่นอนยังเร็วมาเร็วLLสปอร์ตเพลงทีมของปีนี้เพราะมากเลยเนี่ยเพลงทีมที่เปิดอยู่เป็นทีมของปีนี้นะเพราะมากหน่อยรู้สองสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเนาะสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีทุกคนที่เจอกันเนาะมีวันนี้แข่งที่โซลนะครับเขาแข่งที่โซลปีนี้นะครับปีนี้เขาแข่งไม่ต้องห่วงดูไม่รู้เรื่อง ผมจะพยายามพูดให้รู้เรื่องแล้วกันจะพยายามพูดให้รู้เรื่องก็ที่ทุกคนนะครับผม SKT ยังไม่มี SKT ไม่ได้แข่งไม่เฮ้ยแต่ผมติ่ง SKT อยู่แล้วไม่ต้องห่วงก็เดี๋ยวนั่งฟังเขาบ่นไป13 นาทีอะเนาะนั่งฟังนักพากย์บ่นไป13 นาทีถึงจะเข้าดราฟนะครับเพราะดราฟครั้งแรกคือบ่าย 2นะครั้งแรกคือบ่าย 2คุณแมนจะเข้ามาคุยด้วยกันไหมนั่งดูไปด้วยแล้ววิเคราะห์กันไปด้วยเลยเอาไหมจะมานั่งคุยด้วยกันแล้ววิเคราะห์ด้วยกันเลยไหมครับว่างจัดไม่รู้จักไม่เป็นไรเราดูกันเพื่อความสนุกสนานเนาะยังไงก็ได้นะได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมไปเข้าดิสทางนู้นกลัวห้องอื่นผมกลัวคนอื่นเข้าห้องอ่ะไม่เป็นไรมั้งไม่ดิเดี๋ยวคนอื่นมันจะเข้าห้องไปห้องข้างล่างได้ไหมครับห้องที่มันที่มันแท็กคู่เกย์ไว้ห้องที่มันมีแค่2 คนนั้นล็อกไว้ดีกันโอเคเดี๋ยวขอย้ายห้องแป๊บนึงฮัลโหลสวัสดีครับนั่งดูอยู่ใช่ไหมไม่ต้องดูไลฟ์ผมก็ได้นะเพราะว่าไลฟ์ผมน่าจะดีเลย์สักระยะหนึ่งเดี๋ยวดูตรงๆไปเลยแต่ไม่คิดว่าตอนแรกนึกว่าคุณแมนจะนอนนะเนี่ยไม่คิดว่าจะอยู่ด้วยกันThose two teams will join the top 3 seeded teams from LEC and LCS, as well as the top 4 seeded teams from the LCK and LPL. ฮัลโหลเช็คเสียงเลยครับ 16 teams will be drawn into an initial set of 8 best of 1 matches based on their seeding. Following the first round of play,
there will be อันนี้ another เป็น draw การ second round การ pair แข่ง teams โปรแกรม will แข่ง see World who นะครับผม will against จะมีทั้งหมดหลายทีม The เท่าไหร่กี่ tournament ทีม will วะ repeat this 8 process for 3 16 more ทีม นะ rounds of 16 play, ทีม คนที่ช pitting นะ teams with ก็ even จะไปเจอกัน records คนที่แพ้ against ก็ each เจอ other กันเนาะ until they ส่วน reach 3 wins ถ้าเกิด to ใครชนะ advance ใครแพ้ ก็ or จะ 3 มาเจอกันอีก losses รอบ to be ทำไมมัน eliminated เยอะ from จังวะ competition. While the initial rounds ปี are นี้เยอะจัง focused on all เป็น advancement base and of one elimination base matches of will be three best of 3. อ๋อ In total, 8 teams will move on to knockouts. ปี Okay, นี้มี let's pause for เป็น a โปรแกรม moment. เยอะจัง That means that every ไม่ได้ match ไม่ได้แข่งเป็นสายแล้วนะครับ ก็คือแข่งจับคู่ไปเลย เหมือนจะไม่ได้แข่งเป็นสายแล้ว ก็คือปกติจะแข่งจับสายเอา4 สายหนึ่ง4 ทีม สายหนึ่ง6 ทีม อะไรประมาณเนี้ย พอสายหนึ่ง4 ทีมก็จะจับมาคู่กันอะไรประมาณนี้ แต่อันนี้รู้สึกจะไม่ได้จับเป็นสายแล้ว ก็คือจะพบเจอกันแบบชนะก็เจอชนะ แล้วก็น่าจะตรงเข้ารอบไปเลย เอาวียาวเป็นแถวเลย อันนี้เขาคัดมาครับ เขาคัดมาจากหลายๆลีกเนาะ เขาคัดมาจากหลายๆลีก ก็คือทั่วโลกอ่ะ เขาคัดมาจากทั่วโลกมาหลายๆลีก เอาที่ 1 ของหลายๆลีกมา แล้วก็มาแข่งกัน มันก็จะดูเหมือนน้อย แต่ว่าเอาจริงคือทุกลีกก็เยอะนะ มีตั้งหลายลีกนะ เกือบประมาณ10 ลีกได้มั้ง ตุลาถึงพฤศจิกายนนะครับ ยาวๆกันไปเลย ไม่ได้แข่งเป็นสายแล้วนะครับ น่าจะแข่งแบบแพ้ แล้วก็แพ้เจอแพ้ไปรอบคัดเลือกได้อะไรประมาณเนี้ย Once we find out who will be joining our already qualified teams from the play-in stage. Let's take a look at the play-ins bracket because all of the emerging region teams from MSI play-ins are back. อันนี้คือตารางของเดือนนี้นะครับผม เดือนนี้นะ ก็คือประมาณ2 วันเนี่ย ตารางของ2 วัน ไม่ใช่ของเดือนนี้ด้วยนะ ของ2 วันนะ ก็คือวันนี้จะเป็นPSG กับR7 นะครับผม แล้วก็ช่วงเย็นนะ 5 โมงเย็นจะมี GM กับ IOL นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันอีกรอบนะช่วงเย็นนะ ส่วนวันพรุ่งนี้มีคู่เดียวนะครับผม ส่วนวันมะรืนก็ไปอีกรอบหนึ่ง มีของเด็กๆไหม ไม่มีครับ ไม่มีครับ มีของผู้ใหญ่หมดละเฮ้ยเขาจัด โอ้โห สวยนะ เหมือนท่อระบายน้ำเหมือนท่อระบายน้ำเลย สวยตรงไหน เฮ้ย แต่สวยนะ เวทีสวยนะ เขาจัดเท่นะ ดูดิ อันนี้ของเมื่อวานใช่ไหม DFM นี่ของเมื่อวาน เมื่อวานแข่งเข้าคัดเลือกเข้าแข่ง World คู่สุดท้าย ทีมสุดท้าย ไม่อะไรจอด ให้ผมไล่จอในดีด้วยใช่ไหมได้ Of course, there's always the chance that a team will make it through and they'll actually be a contender like VCS was back in the day, and that's kind of what you're hoping for some of these minor regions. But I can say, like, none of these teams are winning worlds, but that's not what they're playing for either. They're moving their region forwards, they're continuing with their players, and that's what's excited to look at as well. But yeah, that's at least my take on it. Honestly, adaptation is the word of the play-in stage right now because, as you've mentioned, how many patches have come and completely changed the meta from a really hectic portion of it where you're seeing the LLA, CB เอาจริงผมไลฟ์นี่ถือเป็นการผิดกฎเขานะ ไม่ได้รับมาอย่างถูกต้องนะครับเอาจริงคือถ้าเกิดอย่างถูกต้องจริงมีช่องคุณลอยเนาะ คุณลอยเขาน่าจะพากอยู่วันนี้เลย ใช่ป่าวะเดี๋ยวเช็คแป๊บแต่คุณลอยเขาได้ลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องนะครับ คุณลอยเขาได้ลิขสิทธิ์มาอย่างถูกต้องแบบถูกต้องจริงๆอ่ะ ก็เลยคิดว่าเขาน่าจะพากของไทยมีเจ้าเดียวมั้งคุณลอยเจ้าเดียวด้วยมั้ง So that means Team Worlds had 2 players they could play with, so did GAM. So they moved in together, and then they found a 5th member. And to quote the analyst, we had McDonald's scrims to keep code and practice going. So coming into it, Asia Game has obviously had an impact on some of these teams. So that is something we'll see ของ from เขาไม่ไลฟ์หรอ ทำไมผมไม่เจอวะ Even though they played so many patches ผม behind เจอลา on โช the เตอร์บางกอกอีสปอร์ต against such talents in the ผมไม่เจอว่ะเขาไม่ได้ไลฟ์หรอ that series and then have that ผม series ไลฟ์ใน versus Team Korea. You're not going to ไลฟ์ใน get ทวิต that เนาะ practice anyway. น่าจะไม่ทวิตกับเฟซบุ๊กอะ Individual abilities can then be brought back together as a cohesive team. That's what we're going to find out. Game, of course, we'll be playing a little bit later today. We'll take a look at how the rest of the teams will be performing. And with 7.5 minutes to go before picks and bans in the first best of Worlds 2023, let's dive into PSG versus R7. I want to start with R7. I think they've got the uphill battle. I think my expectations is this team เชียร์ทีมไหน is ครับ not the much ผมไม่รู้จักสักทีมเลย but I do want to highlight that they did เอาจริง2 ทีมผมไม่รู้จักสักทีมเลยอะ this summer. Incredible
incredibly dominant. I think their time with the major lead of the entire PSG นี่ก็เข้ารอบลึกบ่อยนะ of พี่ game time. I mean, that is phenomenal. Look, I've been pretty high on the PCS for a long time, but I'm feeling excited for Rainbow Seven. ฮะ I think they'll take it R7 R7 ชนะ23เลยเหรอ a team that from MSI Spring Split ในลีก time, ในลีกล่าสุดนะครับ R7 ชนะ 23 แพ้ they've been really limit testers within their region. They've 4 เดี๋ยว been นะ bloody, diving ฟอร์มจะดีไปไหน constantly. I love to see that. I think they'll reel it back in this meta. ผม but HKD I'm ทั้งใจอยู่ feeling แล้วครับ pretty good บอก about เลย this A game team. of PSG. Just to Yeah. clarify what Rash just said, he didn't say HKT they win ทั้ง the ใจ series. นะ He's happy if they Okay. win a game. Okay. But I do agree as well because that's a hard sentiment. PCS is by far the best region coming in today, in my opinion, and R7 is looking to continue on that trajectory with the same roster that they've kept to build. ช่วงนี้ก็รอสักครู่นะครับผมเพราะว่าอาจจะกว่าจะเข้าดราฟก็อีกประมาณ6 นาที But I think what was it good boy kept saying if he's not on Ari อันนี้ของ R7 นะ R7 กับ ILL นะครับผมในลีกเนาะ Ari is by ในลีก far เขานะในลีกเขา the R7 กับ ILL Sometimes when he's playing other champions, he does โดนไก่กัดตาย There was a time when he was playing Jason, โดนไก่กัดตาย dive level 2 by just running เห็น in อันนี้ a เห็นแล้วพี่ you see a flash away ก็ and กลาย he เป็นมีม died. เลย So อะไรเนี่ยโดนไก่กัดตาย of Miru can be a bit up in the air. โอ You เค might get him on a จับ good ตาย day, he's ตัว gonna look insane like he's done in the Ari, and you might get him on a bad day where he will actually look like your solo queue mid laner. and the อื้ reason อ I หื wanted อ to set it up there ซี was ซี I think โคตรเยอะ very โคตรหนา important to share with our viewers, especially if เมื่อกี้ you're ซีซีโคตรหนา as familiar with Miru in terms of which champions he can have an impact on, and also will be pleasantly surprised. KDA 2.3 เป็นที่ 2 นะครับผม ดาเมจเปิร์นบางที744เป็นที่ 1 ของลีก แล้วก็ดาเมจเปอร์เซ็นต์คือ 30% เนาะเป็นที่ 2 ของลีก ว้าว อันนี้คือ mid lane นะ the lane, so they don't expect them to be on the top side of the map instead of the bot side of the map. They're ตาม relentless มื in อ how ประเด็นที creative ม they เนี่ย are in trying to make action happen mid lane. So สุดยอด I hope they don't play so passively with how we've seen the meta basically shaping up. I'm excited to see how Miru is going to play this And I one mean, out. correct me if I'm wrong here, but Rainbow Seven as a team traditionally quite kill heavy, quite aggressive in the early game, not Yeah. necessarily playing for like plates or control. See hero, kill hero type of gameplay. Exactly. We'll see if that'll work. The reason I wanted to focus in on Miru specifically is because it's one of the golden oldies on the desk. Many viewers who may be as old as I am will remember Maple, the legend of the LMS, the people's champion of the พี่ลอยเขายังไม่ไล PCS. ฟ์เลย He's back. He's in ฮะ the mid lane, starting from ช่อง PS. พี่ลอยยังไม่ไลฟ์เลย We take a look at หรอ his experience. We take a look at just how เป็นไปไม่ได้ how many events this man has played. I think Miru's going to have an even tougher task today. First of all, you don't have to be plus 30 to know who But Maple is. So like- I'm fully capable หรอ of knowing แสดงว่าน่าจะมีปัญหามั้ง I was here when these things was happening, but that's also the experience you're going คุณลอยเขาเป็นมือโปรของต้องเป็นอดีตเนาะต้องเป็นอดีตโปรของตัวไอ LL ด้วยเหรอครับ แล้วเขาได้ลิขสิทธิ์อย่างถูกกฎของมาจากไลออดเนาะให้ถ่ายทอดสดอย่างถูกกฎหมาย ส่วนเราก็มานั่งสตรีมสไนด์ He's still the student of the game, and that's what's amazing about a career. โอเคเขาน่าจะเริ่มพิกแบนของฝั่ง And he นู้น was แล้วเนาะ like carrying that corpse across the finishing line with how solidly he was playing. So I love seeing Maple. You are right. It's going to be a little. ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจว่าจะเด้งหรือเปล่านะ So it's going to be. ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วจะเด้งก็เด้งครับ ไม่ซีเรียสอยู่แล้ว เรามานั่งดูสนุก What they did though instead was that they adapted to แต่พยายามฝึกเนาะพยายามฝึกภาคให้มันเร็วขนาดไหนไปด้วย So while they're not fully always on the adaptation of what champions meta, they're on the adaptation in how do we shut the meta champion down. And that's also what I'm looking towards a new meta for Maple with. Let's quickly zoom out just before we dive into one of the players to watch. Give me a quick overview of what you're going to expect from PSG as a team, Rainbow Seven as a team, so that as viewers and myself, we know what to look for and what we want to evaluate. Yeah, I think that Junjie has to be a game you put out there, right? He was the MVP in so many of their games, but also their final summer MVP. And I think this is a perfect meta for Junjie with the kind of champions you're coming through. He was known for playing every now and then a game of Sack, some Maokai, the Sejuani, Poppy, all these facilitators, but he's a guy that also loves being facilitated by his team. We saw the Lilia in the finals, but also that Belvis is up there as a priority pick. The Sin is up there as a priority pick. I want to see Junjie be released and not handicapped by having to release facilitators. ใช่เมื่อวานตัวน่ารำคาญแบบน่ารำคาญโคตรอ่ะตามค่ายากอะไรยาก But the fact that Lee Sin is a priority pick, and that's kind of the pick that he's made a name สกอยตัว on. น้อย He was a trainee on EDG. I want to see what he is going to be playing in this series because they're going to let him go. ไม่ยินเสียงคนพากย์เลยเหรอเสียงผมเหรอหรือเสียงใครครับ Now listen, guys, Ni when you xiềng say hùng đây it's lại.
R7 เอ่อ picking up a game ผม against PSG. เปิดเสียงเบาไปหร Neither อ good book nor my face was on camera. จะพยายามเปิดให้มัน We โอเค rolled เนาะ some eyes a little. จะพูดนะ So, with a little bit of time to go before we get the Moscow fan predictions up, I Okay. want you to tell me how and where do you expect R7 to be able to pick up a win? I think it's going to come through mid lane. I think Miru, as much as we question him as being a coin flip player, though, when we see him play at his best, it's Absolutely. Yeah, we see him play at his best when he's extremely aggressive, when they're looking for แท็ก dives สุด through ท้าย mid ของ lane with him. World So I เข้า think he's มา going to แล้ว be the นะ one ครับ that เพราะ leads งั้น the charge ก็คงไม่ alongside มีอะไร Leons เปลี่ยน and Odie. So ไป that's ใน how I think ช่วง they're นี้ going to pick up a game. ที่ The ว่า problem 1 is เดือน when ข้าง it หน้าคงไม่มี starts แพท being เปลี่ยน a longer mid เพราะ game, ถ้าเกิด they're เปลี่ยน going to lose waves เก on มก็คง side เสีย lane. That's เนาะ when it's a little bit harder for them, but they're going to give them a shock and at least in one เดี๋ยว game. พอจบแข่งเวิลด์ก็จะมีโชว์เคสอีกเนาะใช่ Don't give him too much โชว์ time. เคสอย่างพวกการแข่ง TFT อะไรพวกเนี้ยครับแล้วไม่ก็ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยยังมีอยู่นะมาสเตอร์ ผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ โอ้โห PSG ถามจริงพิดิก PSG 88%เลยเหรอ 88.5%เกียร์ทีเกมหนึ่งโดยเฉลี่ยราวๆ8ราวๆไม่ใช่80ราวๆ30 นาทีครับเกมหนึ่งโดยเฉลี่ยเนาะถ้าเกิดเกมตึงหน่อยก็จะ 40-50 นาทีและเกมเร็วหน่อยก็ประมาณ20ต้นๆนะแต่เฉลี่ยคือ 30 นาทีครับยาวๆ 88.5% ครับ PSG เอา PSG มันก็น่าอยู่อ่ะเพราะว่า PSG ก็คือมีชื่อเสียงมาจากเก่าๆอยู่แล้วสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่ทยอยมาเนาะผมมาฝึกภาคนะครับอาจจะต้องขออนุญาตว่าอาจจะทำมีอะไรผิดพลาดหรือว่าภาคผิดอะไรก็ขออภัยก่อนเลยล่วงหน้าเนาะมาอีก20 วิครับผมได้เวลาดราฟแล้วครับพิกแบก PSG ถูกพิกเรทอยู่ที่ 88.5% นะครับนั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่คิดว่า PSG ชนะเนาะไปทุกคนยินดีต้อนรับครับผมสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการของ World 2023 นะยินดีรับสู่การแข่งขันอย่างเป็นทางการจริงๆแล้วนะครับ 메이코 렛츠 댄스 อันนี้ของ22ใช่ไหมอันนี้ภาพเก่าใช่ไหม22เนี่ยถ้ามัน LL มือถือก็พอดูเป็นใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันตัวสกิลตัวอะไรส่วนใหญ่จะใกล้เคียงกับคอมเลยแต่ว่าคอมจะมีระบบที่มากกว่าเพราะว่ามันรันได้มากกว่ามือถืออยู่แล้วไงจะพยายามไลฟ์ให้รู้เรื่องเนาะ2022กี่วัน2022โคตรเศร้าเลยไปเจอแพ้กี่วันเอาใหม่โว้ยเบเกอร์เอามันจนกว่าจะได้สักถ้วยเอาถ้วยที่4มาครองให้ได้ยังใช้สตูเก่านะยังเป็นสตูเก่านะครับเปลี่ยน22กับ23เนาะใช้สตูเก่าก็ดีแล้วใช้สตูเก่าที่ว่างเยอะอยากไปนั่งกับเขาบ้าง ไม่ใช่อะไรอยากไปนั่งกับเขาบ้างโอเควิดีโอโปรโมทนะครับ가을 เจ้าภาพอยู่ที่เกาหลีเนาะ 가을이란 우월지의 계절인 것 같습니다. เฮ้ยเฟเกอร์ตอนเด็กๆยังหล่ออยู่เลยอะยังน่ารักเกิดเฟเกอร์เด็กๆยังน่ารักปัจจุบันนี้โคตรหล่อ 깊어지는 가을과 함께 롤드컵의 서사도 함께 물들어가죠. 2014년, 2018년, 그리고 สวัสดีครับคุณเดมอนสวัสดีครับ 2023년 월즈. แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะพากทันหรือเปล่านะ
가을과 함께 จะพยายามพากให้ทันแล้วกัน ปีแล้วพากแค่เกมแค่2 เกมก็เกือบตุยมันมีซับไทยผมมันไม่มีด้วยนะไม่มีซับไทยด้วย La verdad es que no me importa mucho tipo lo que piensen de mí. Si estoy acá es porque merezco estar acá. 두 번 다시 오지 않을 기회라 생각하고 최선을 다하겠습니다. ジャングルの位置分かんないと、ここにホッピーいるのこの情報がないとマジでランブル怖いタイミングだけど。自己觉得其实 DFN 跟我蛮像，就是以 ทีมไหนตึง SKT ครับตึงโค้ง 什么都玩。 ไม่ค่อยอวย 但他比赛ไม่ค่อยอวยเท่าไหร่แต่ SKT นี่โคตรตึง To be out of LEC twice and then finally have this chance. It's been a long time coming, and finally, I'm here. I'm here. เฮีย từ lúc mà thành lập tới giờ thì đây là thành tích đầu tiên mà team có thể làm được. กอรี่ Nhưng mà giấc mơ này vẫn chưa kết thúc. Chung kết thế giới đơn giản là một giải quan trọng nhất trong năm. Được chứng kiến Dragon League đi từ vòng play-in đến vô địch chung kết thế giới thật sự rất là truyền cảm hứng cho tụi mình. Eu pensei comigo mesmo que dia pode ser eu. เฮ้ย SKT แข่งในบ้านอย่าแพ้ด้วย Mình sẽ làm được. Agora tá na hora de criar uma nova história. Tôi rất mong chờ được đối đầu với các bạn. Vamos todos dar nosso melhor. สีเขียวนี่น่าจะบินอีก 작년 DRX의 우승은 모든 것을 바꿔놨습니다. 더 이상 불가능이란 존재하지 않습니다. เกิดด้วยเด็กแกรนเด็กกอรี่ 플레인 스테이지 이제 시작합니다. เวิลด์รอบพีนยินดีต้อนรับ ชื่อสาธิตตัวเองไม่ถ้วยเท่อะถ้วยเปลี่ยนนะ เปลี่ยนรู้สึกจะเปลี่ยนอยู่อ่ะ ปีที่แล้วไม่ได้ถ้วยลักษณะนี้นะครับ น่าจะเปลี่ยน แต่ว่าไอ้ชื่อที่สลักมันสลักกันอยู่แล้วล่ะต่อให้เปลี่ยนก็สลักเพิ่มWith their first championship being in the spring of 2020, this org has since won 6 championships and is now PCS's most decorated team. PSG Talent! PSG 탈론입니다. PSG Grand Sport จินเมเปิลอันนี้ตัวตึงนะเมเปิลวาโก้นะครับผมวูดดี้แล้วก็คนสุดท้ายสวัสดีครับคุณประกิตเนาะ2 ทีมสูสีไหมครับพีดิกบอกว่า PSG ชนะ 88.5% ครับ 88.5% น่ะสูสีไหมครับ9 ใน 10บอกว่าตัว PSG ชนะเพราะงั้นสงสัย PSG ก็คงแบบชนะขาดค่อนข้างเยอะเอาจริงตัว R7 ไม่ค่อยมีชื่อเสียงด้วยครับเป็นทีมใหม่นะ R7 เป็นทีมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกด้วยก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีคนคิดดีR7 เท่าไหร่ถามว่าทีมนี้สูสีไหมผมเชียร์ไปทาง PSG ค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะเลยนะบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเลย R7 เนาะออดดี้มิลูแล้วก็ซีโอโอ้โหผมได้พาซีโอยาวๆแน่เลยช้าๆทีมอะไร PSG นะครับแล้วก็ R7 เนาะ
PSG vs R7 นะครับผม PSG มาจากลีกใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเรียนภาษีก็เลยจะค่อนข้างสูงกว่าส่วน R7 มาครั้งแรกครับ R7 มาครั้งแรกก็เลยไม่ค่อยมีคนพินิจเท่าไหร่อัตราส่วนคือ9-1ครับ PSG อาจจะค่อนข้างนำมาเดี๋ยวต้องดูกัน PSG มีโอกาสP ครับตัว P ตัว P พีเทียน especially PSG talent, a team I've been very hyped for. A lot of old faces that I would have known from playing the LPL. So I'm excited to see exactly how they will do up. Even Maple coming back into the roster. But as we kind of like announced there, I mean, R7 picking up the first international best of win at MSI for the region. Now we're going to see if they can try and put it to PSG talent. That's the big thing. Like R7, like Latin America, they kind of felt like a little bit of a nobody region for a while there, but they got put on the map for MSI. So it really felt like we could kind of maybe build upon that. But look, you know, we can be hopeful, but hope is sometimes a dangerous thing because they have got a pretty big task ahead of them. PSG talent are no cakewalk. Yeah, they've looked absolutely spectacular, and I think kind of the team to beat coming into this when you start off with World's Play-ins. I think the big one for me is trying to see if you can punish when it comes to the overextension that we sometimes get from players like Junja. If you can do that, maybe you've got an opportunity, but let's be real, PSG talent have been absolutely spectacular. Their objective setup is really, really clean. Their team fighting is great, especially with Wacko kind of providing that big DPS from the back line. And I think it's going to be a hard-fought battle here for R7 to try and find that victory spot. It's been a while since I've had a last cast. The LPL ended very early. It's 13-13. We are now coming on to 13-19. So give me kind of a flavor of what we expect. So a little bit of it yesterday within the World's Qualifying Series. What are you expecting to be the kind of the must-haves or must-bans? Well, look, Oriana is broken as all hell. So Oriana definitely they tried their hardest. They really did. They definitely did. But I think you start to see a little, maybe coming into this, a bit of a different look coming through from the jungle. Like you got to see at least a little bit of like the Talia starting to come through, where they were willing to flex into the jungle. But we're starting to see a few more of those carry picks coming through in that jungle as well. So I wouldn't be surprised to see a little bit more of that. Even in LEC, we got to see Karthus brought out a little bit in the jungle. But I think we're going to start to tend a bit more towards that. Still got a lot of your carries in the top lane. The Jacks. ผมอยากได้หมวกคีโม่ก็ข้างหลังมันใส่แล้วน่ารักจังอยากได้หมวกคีโม่ And then your ID carry pool. สวัสดีครับสวัสดีครับ Lucian, Caitlyn, that kind of mixing ก็ things กำลั up. งรอเข้าห้องกันนะน่าจะจัดนู่นจัดนี่กันนิดนึง Yeah, the hyper carries. We'll see what the builds of the Kaisers are. I've seen a lot of cooking online. มายัง I don't think ตื่ we นเต้น shall โว้ย wait any longer. We shall no longer hypothesize where we are going. New format, same stakes. You have to try and do your best. You have to take every game as it comes, and you have to put your best foot forward. We should be jumping into Champ Select straight away. Yeah, the best of three is definitely going to try and help that in a certain extent, where you can try and figure out your landing on the patch. Because as you saw yesterday, like two very different looks coming through for GG and BDS. And BDS going more towards, hey, we're going to go for that tank jungler in the Maokai and try and play towards that. โอเคมาแล้ว I am curious แค่แพท 13.19 เอาละครับไปแบนเนาะแบนตัวแรกเป็นลีซินกับตัวฮะนี่คือแบนป่าเหรอเฮ้ยแต่มันก็ไปป่าได้นะตัวมันชื่ออะไรวะผมลืมเร็วมันไปป่าได้นะต่อไปเป็นป๊อปปี้ครับป๊อปปี้ป่าอยู่แล้วเนาะน่าจะแบนไปอีกหนึ่งเซนน่าซับเอาจริงตัวเซนน่ามันน่าเกลียดอยู่แล้วปลายเกมนี่แม่งเกลียดเกินใช่เลยเกมสตองเกอร์คาลีครับเอาจริงเกมแรกเราหวังเรื่องพลิกแบนไม่ค่อยได้เนาะพลิกกับหวังได้แต่เรื่องแบนหวังไม่ค่อยได้หรอกเพราะว่าอาจจะต้องผ่านไปสัก2-3 เกมทีมในเวิลด์จะเริ่มปรับตัวกันเริ่มแบนละพอผ่านไปหลังๆนี่เราจะเริ่มเห็นตัวแบนซ้ำๆกัน6-7 ตัวละวายครับผมแบนวายไปอีกตัวนึงเนาะป่านี่โดนไป3ซัพพอร์ตโดน2จาวานป่าครับผมเกมแรกของเวิลด์นั้นเป็นจาวานตัวแรกของเวิลด์เลยเนาะไม่มีพลาดใครหรอกครับไม่มีครับไม่มีEzreal, also another AD carry pick that's been very, very high priority in that bot lane. Very safe, great scaling, and the opportunity then for your
ภาคใส่วีเอาภาคตลกไปก่อนแอด ใช่ครับผมเอสเลียวกลางป่ะเอสเลียวเวทป่ะวันในโบไม่น่ามาโยนเกมในเวิลด์ที่โคตรโยนเกมเลยถ้าเกิดเรื่องเอสเลียวเวทI feel like, yeah, I was going to say the Renekton is such an easy pickup right now. เรตันมาไวท็อปมาไวจัง 4.8 KDA for him, so he's been very, very strong in this pick. And you heard the desk talk about it. Bong in isolation is ค่อนข้างต่าง ใช่ really excited to see what แต่เอาเอสเลียวมาเล่นต้นเกมก็ได้อยู่นะมันโป๊ก maybe a Jax pick going to be coming through if it makes it through that second rotation. ต้องรอดูเนาะค่อนข้างต่างจากตัวที่ LCS เนาะ is a good option, plenty of peel, and then I imagine going to be that โอเคครับซาย่ากับราคามาคู่กันอยู่แล้วไปเรียบร้อยครับมาคู่ครับผมซาย่าราคาgoes into that top lane matchup against the Renekton and willing to let those bans come in, so we do expect things like the Cassante and the Jax. มันก็เป็นทีมแชมป์ทั้งคู่ครับทีมที่ถูกคัดมาจากหลายร้อยทีมในลีกเขามาทั้งคู่มันก็ต้องตึงทั้งคู่แหละแต่ว่าลีกไหนจะมีคุณภาพมากกว่ากันแค่นั้นเทียริยาเรายังไม่รู้เนาะน่าจะเป็นกลางเนาะมิดแล้วเดี๋ยวจังแบนเฟส 2ครับผมแบนเฟส 2ตัวแรกเป็นโอเลน่าเนาะ Like technically as well, it can go to Audi into the jungle. So yes, we do expect it to go into that mid lane, but you do have that kind of flavor for you. And honestly, going into the next kind of things, you said Orianna was completely broken. R7 recognized that now and go, cool, let's ban it away, take it off the table. Yeah, I think it'll be the Azir maybe coming through as well. So it looks like they're not as worried about Ozzy in that top side, but I think at this stage, yeah, just try and solidify. PSG แบนเซนจูนี่ครับตัวทำ CC ระดับต้นๆเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดมันคู่กับเล็กตันนี่คือโคตร CC ที่แบบน่าเกลียดมากเลย I think that's where the most terrifying matchup is. You heard Goldberg talk about it on the desk as well. Like Junja is very good at dictating the pace of the early game, getting PSG talent set up so they can play for those late game. ช่วงแรกๆเราจะยังไม่รู้นะครับว่าตัวมันแบนตัวหลักเป็นตัวอะไรบ้างน่าจะสัก 3-4 วันแล้วเราถึงจะรู้ว่าในลีกในเวิลด์เขาแบนตัวอะไรกันบ้างเนาะเพราะว่าจะเริ่มแบนกันซ้ำกัน10ตัวก็จะเริ่มแบนซ้ำกันหมดละตัวแจ็คครับเฮ้ยแจ็คมอคายนี่ปกติมอคายนี่มาแบนปกติเนาะแต่แจ็คนี่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะไม่คิดว่าจะแบนแจ็คกันตัวแจ็คมันได้รับการรีเวิร์กมาด้วยก็เลยสตรองอยู่ระดับหนึ่งเวโก้ครับผมป่าเป็นเวโก้เนาะได้โดนเซจูนี่กับมอคายไปแล้วก็หยิบเวโก้มาต้นเกมน่าจะหนักอยู่นะเนี่ยจริงคือต้นเกมหนักอยู่นะเนี่ย 3-4 ตัวต้นเกมหมดเลยมีคำถามแต่ลืมแล้วนิโคทำไมเวิลด์นี่หลุดเล็กนิโคยิบยับนิโคครับนิโคกลางเนาะน่าจะเป็นนิโคมิดนะครับสู้กับเทริยาเหรอมันเป็นนิโคป่าได้สวัสดีครับสวัสดีครับจาวานมาแล้วจาวานท็อปเลนนี่พี่นี่ไงจาวานท็อปเลนจาวานมิดเลนก็ได้พี่นี่เวิลด์นี่เขาแข่งเวิลด์ไม่มันเล่นได้จริงๆพี่มันก็เสี่ยงไปสวัสดีครับเขาเล่นแก๊งไงจะโยโร่ไปโอ้นนติรุตกลางยังมีมาแล้วเลยเวิร์อ่ะนนติรุตกลางที่ตั้งหน้ากลางโอเคครับเป็นเคนเน่นเนาะเคนเน่นแล้วก็นอติรุตซับนะครับ2ตัวสุดท้ายเคนเน่นท็อปไปเจอกับตัวเนตันน่าจะต่อได้ยาวๆเพราะว่าเคนเน่นเป็นตัวตีไกลอะนะส่วนด้านล่างที่แบบที่ไม่เปิดจอใหญ่เหรอผมเปิดไลฟ์ไปด้วยสิรับปักเวลาไลฟ์ไป The great thing about all this engage is that even if they lose one player, they still have options. Yeah, I think the big one for me coming into this is like when I watched PSG Talon's games, they're incredibly good at ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอตัดหน้าไลฟ์แป๊บนึง
up and get in towards dragons. And with a composition like โอเค PSG เดี๋ are ยวเขาจัด playing, หน้าไลฟ์แป๊บ you นึง want to นะ set up for flanks. You want Kennen to be แล้วทำ coming ไม in ด้าน from ล่าง one ผม angle, เป็นอย่างนั้นล่ะ Nico from another, Rakan coming in from another side. You want to make sure you've got multiple different angles of attack here, and I think that kind of plays in towards what has been the strength of PSG talent. So for me, this is kind of R7 saying, hey, look, we want to try and disrupt that. We want to get in early, get some early skirmishes going, particularly if we can try and play around this สัก rank ครู่ on นะ top ครับ side, ช่วง flanks นี้มี like คนโดน Red หา Tail, บ่อยเลย and then look to try and set up something for ourselves where we're just coming into these ไอ้ fights ผมเกลียดการปรับหน้าจอไม่ได้อีกแล้วโอ้ย No expectations at the moment. 0-0 ปรับหน้าจอ on ไม่ได้ the แล้ว board. You don't really ขอกลับ know ไปขนาด who's เดิ going ม to pop off, who's going to make a moment of themselves. And it really does kind of come down to, doesn't matter about the rest of the season. It's all about now. You have to get เฮ้ย a good ถาม start. จริง PSG Talent versus Movistar R7. Game 1 of the League of Legends World Championship 2023 is about to begin. โอ้โหมันนั่งปรับหน้าไลฟ์ มี แล้ว กรอบบนกรอบบนกับกรอบล่างนะพี่ นั่นน่ะสิ excited. ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเซตติ้งเต็มที่ให้ไม่บวกกันหรอก ไม่ได้ครับเซเว่นดูฮีโร่มาตรฐานกว่าใช่ครับถ้าเกิดนับต้นเกมนะถ้านับต้นเกมคือตัวมาตรฐานมันค่อนข้างโอเคกว่าครับแต่ว่าในเวิลด์เราก็พูดกันไม่ได้เนาะ มันก็ขึ้นอยู่ว่าผู้เล่นเขาถนัดตัวนั้นๆด้วยหรือเปล่า ใช่และนี่เป็นเกมแรกของเวิลด์เราอาจจะพูดกันยากอะเกมแรกของเวิลด์นี้ continue the legacy that PSG talent have, and it's been amazing to see how they've kind of continued that legacy for. Absolutely. I mean, like ยืนกักกันเรียบร้อย PSG Talent have just been dominating. ตัวมีปักหวาดลึกเข้าไปในไก่นะครับด้านล่างเนาะด้านล่างปักไก่กับปักหวาดหน้ามังกรเลยกลัวเขาเร็วกลัวเขาตีมังกรเร็วเหรอเวลามันจะไม่พอ การเดินพี่การยิงเวทการเดินพี่เพราะว่าจาวานมันสามารถปักธงสไลด์ลงมาได้เขาก็เลยปักดิชั่นไว้ตรงนั้น ถ้าที่จะไปปักลงพุ่มแม่น้ำข้างบนก็ไปปักตรง ขึ้นอยู่ กอ กับ แทน ตัวละครป่าฝั่งตรงข้ามด้วย เวโก้ไปเริ่มเลสนะครับผมส่วนจาวานเริ่มเลสข้างล่าง you're in a good spot, but with the likes of the Summon Airy, if you're just getting poked down, it's so difficult to try and manage. You can already see Bong losing a good bit of damage in this early laning phase, and the push should be in a good spot for Azzy. ดึงโดนก็ต่อกันไปไม่เท่าไหร่หรอกเพราะว่าตัวราคามีซับเทนเนาะก็สกิดไปสกิดมาท่าน Yeah, I think Lynn's just missed out on one of the CS. พูดอะไรกันนะครับในเล่นเกมนี้จะพยายามละกันนะครับแต่จะให้อธิบายทุกวันก็คงแบบไม่ทันมากกว่าก็ข้างบนก็ตามคาดนะครับเพราะคิดเน้นตอดเลตันรัวๆจนกว่าเลตันจะเลเวล6อ่ะเลตันเลเวล6เมื่อไหร่น่าจะเริ่มวิ่งหากันแล้วแหละแล้วก็เลยดิสตันจะได้จะได้กันเวสกินเขาจะเล่นเวทเหรอ เคนเน่นเนี่ยเคนเน่นต้องเวทอยู่แล้วนี่ ไม่มันมีเคนเน่นมันมีเคนเน่นแครี่ด้วยใช่ ไม่คุ้มมั้งแบบอันตีทีเดียวตัวเอสเรียวตายไปเลยดีกว่าไหมเพราะว่าเอสเรียวมันเอคิชิปหนีได้หรืออะไรได้ จริงๆแล้วเคนเน่นไม่ว่าจะเล่นบิวไหนมันมาเพื่ออันตีอยู่แล้ว โดนแต่ว่าตัวเอสเรียวเสียขวดไปแล้วเนาะเสียเร็วจังข้างล่างตัวเราที่รู้ก็เสียนะครับเสียเลือดไปแล้วนะเสียไปแล้วที่ไฟเมื่อกี้เพราะว่าปกติแล้วเวลาเขาบวกกันเขาจะกดขวดเลยถ้าเห็นว่าตัวเองเริ่มเสียเปรียบเขาจะกดเลยทันทีเพราะว่าเลือดกับโพชั่นมันค่อนข้างเด้งช้าจะย่าเอาเค้นมานะครับเวทไก่เหรอน่าจะมาเช็คเฉยๆน่าจะมาเช็คเฉยๆเพราะจาวานเคลียร์ไปแล้วจาวานได้ปูบนส่วนตัวเวโก้ได้ปูล่างก็แลกกันไปเกมตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะแยกกันฟาร์มเกมเริ่มต้นแค่นี้แหละแต่ตัวนิโก้ได้2เวฟนะได้นำไป2เวฟwill be able to shove out this wave, get his own reset in to match the reset from Sail, and then อะไรคือไก่เป็นคีป่าครับคีป่าปูล่างคือวิชั่นเนี่ยเป็นวิชั่นหน้าตรงแม่น้ำเนาะ
a lot of it's going to ที่เขาแย่งกันก็เพื่อ EXP ด้วยส่วนหนึ่ง ultimate members up towards this top side because I think if you don't have like Woody on his way as well to try and help this one out คิดถึงเวิร์เมื่อก่อนเลยที่ปูตัวละ100ปูตัวละ100ปูตัว100แถมได้วิชั่นอีกต่างหากปูตัวแรกนี่คือบอกเลยว่ามีเลือดอ่ะโอ้สงครามสมัยก่อนนี่คือปูตัวแรกมีเลือดแน่ๆต้องไฟกันแน่ๆ But you can see the CS leads in the top lane, a little bit of CS lead as well in the mid and the bot. Just small little incremental advantages being kind of brought over here for PSG talent. อุ้ยแต่ว่า ตัวปลอมยกตัวปลอม Recognition and vision of what's going น่า on จะ here. ต้อง He's แก๊ง not really going to find much else, but we are มา2จาวานก็มา สวยมากๆ จาวานทันไหมทัน ผมว่าจาวาน ทันแทงแล้วเขาเจอแก๊งได้สวยแล้วเวียก็ตายเองหรือเปล่าไม่ตายหลบได้ถอยได้นะดาเมจยังไม่มีกันนะครับต้องเข้าใจกันหน่อย great bait though from PSG right they're like hey look we know he's on a ward we're going to try and make a play แต่ดีนะใช่แต่เวโก้ดีนะเวโก้ตัดสินใจถอยทันเลยแล้วก็จาวานดีก็คือเข้าก็คือเข้าเลยอ่ะไม่ต้องรอThe double sixes are hit. This is where I'm starting to get a little bit more kind of ready, if you will. Anticipation is building as we know that these teams are going to go for it. And I love what R7 are doing, recognizing ออกรองเท้ามาก่อนเนาะตัวซาย่าออกรองเท้ามาก่อนส่วนSCL ออกคีนมาก่อนนะครับเพราะว่าซาย่าค่อนข้างต้องการ mobility แล้วก็ความเร็วโจมตีสูงเพราะว่ายิ่งความเร็วโจมตีสูงผลลบเขาก็จะยิ่งดึงว่าเท่านั้นแหละดึงราคาเท่านั้นเลยแต่คิดว่าน่าจะเสียเวฟใหญ่เนาะ At the moment, you're still going to be able to find you're going to be fine. There's a good amount of CS underneath this tower. They got Audi down on the spot side just to make sure they continue this push in. ชีวิตจะน่าสงสารคือเลตันก็ต้องอุ้ยแต่ว่าเขาจะให้มังกรตัวแรกนะเนี่ย กดแฟนกดเทนทันทีแล้วตายแล้วครับไม่รอดครับเป็นไวเป็นแต่เหมือนเอสเรียวอยากจะได้นะแฟดดึงทุบแล้วก็เคนเนาะอันนี้มีกำแพงหรือยังอ่ะยังไม่หกแล้วน่าจะกำแพงปิดแล้วก็ได้หรือเปล่าน่าจะถอยแล้วทับเป็นน้ำป่าดีๆก็จะรู้ว่าจาวานที่ถอดแล้วมังกรไปแล้วเนาะมังกรลมนะครับตัวแรกของเกมมังกรลมมังกรตัวที่2เป็นมังกรไม้ใช่ไหมหรือให้เทคไม่เค็มเทคเนาะมองไม่เห็นเมื่อกี้เห็นอะไรเขียวOf course, it's just kind of how these teams are playing. Junja was spotted before he came down here to clear out a pick. ทำตัวอร่อย Before he came down here, so they know he's roughly in this area. น่าจะแกงยากอยู่ มันดันลึกอ่ะดันติดป้อมน่าจะแกงไม่ได้ PSG ฝั่ง PSG เขาน่าจะอยากกลับบ้านหรือเปล่าเล่นล่างเขาก็เลยดันเฮ้ยผมเห็นลิงกลางมีสัญลักษณ์ถ้วยด้วยนี่เลนบนก็มีเวิลด์เป็นแมปพิเศษบนล่างก็มีเวิลด์นะครับไม่รู้ว่าของในเกมปกติจะมีหรือเปล่าหรือว่านี่เป็นแมปพิเศษเลยน่าจะมีปกติแล้วไม่รู้เพราะว่าปกติแล้วคลายอันที่เขาใช้แข่งกันมันไม่ใช่คลายอันปกติอยู่แล้วมี2ตัวด้านซ้ายกับคนหลงโอ้โหยกไม่โดนเอาหน้าปลาครึ่งหลอดเกือบตายเสียดายถ้าเมื่อกี้ยกโดนคือตายแน่ๆยกเลยโอ้ช้ำไม่โดนว่ะยกเลยหน่อยหาปูไม่เจอหาลิฟต์ไม่เจอเกมนึงก็เสี่ยงนั้นน่ะแต่พอได้ว่ามีอันตาอยู่
That should be kind of the real trade-off right now. Does still have TP here onto Miryu, so should be able to kind of get เริ่ม down เป็นคอนเทนต์ตัวลิฟกันแล้วเนาะไปกันหมดเลยครับเลนล่างก็ขึ้นไปตัวเฮย่าลงไปรับคลิปแทนนะน่าจะรู้แล้วเห็นมาเลย ดึงโดนครับดึงโดนจาวา ให้ น จาวานเอาป่าก่อนถ้าเอาป่าได้ก็ถ้าจะการันตีได้ลิฟต์เลยแล้วเคนเนนมาช่วยอันติโดน3ตัวใช่ครับเฟิร์สบัตเป็น แต่ว่าดาเมจไม่พอ ดาเมจไม่พอจริงโดนตีของเนโก้ล็อกไม่ทันไม่ช่วยอะไรครับดาเมจไม่มีดาเมจไม่พอเสียไป2ตัวกับแลกไป1ตัวแต่ว่าเสียลิฟต์ไปด้วยนะไม่คุ้มเลยบอกเลยตอนที่เขามีเอสเซลด้วยดาเมจเขาเล่นมากกว่าใช่เพราะว่าสายยาเข้าไฟช้าจะโดนดักนี่สายยาเขาไม่ได้ขึ้นมาช่วยเรียบร้อยแล้วตาย ขออีกเวฟหนึ่งไม่ยอมกลับเขาอยู่ข้างล่างเพราะว่าสายยาต้องการฟาร์มเพราะว่าของฟาร์มคีบตามเดินตามเกมไม่ทันด้วยแหละเพราะว่าบอทเลนเขาขึ้นมาก่อนแล้วซาย่าอยู่ล่างสุดเลยยังอยู่หน้ามังกรอยู่เลยเขาบวกกันแล้วต้องกะให้ซาย่าแยกฟาร์มแหละเพราะว่าเขาอยากให้ซาร่าได้เวฟกับเวลเยอะเฟโก้เข้าไฟไม่ได้เลยเพราะว่าโดนเคนเน่นช็อตรัวๆแล้วเคนเน่นดาเมจไม่พอด้วยเราว่าน่าจะเป็นเคนเน่น AD จริงๆนะแต่ว่าเอสเรียวหลงอยากได้เวฟเกินไปหมดแล้วก็ช็อตไฟมันที่ต้องชมโนติลุสมากเลยเพราะว่าเด็บชาร์จ102ตัวเด็บชาร์จ2ตัวแถมได้ป่าด้วยการันตีเอาลิฟต์1ตัวสวยมากสวยสุดๆจริงดาเมจด้านล่าง800เที่ยว800อันนี้เป็นเลนอีโคโนมี่เป็นตังค่ะตังบอทเลนฝั่งเซเว่นค่อนข้างจะนำไปเยอะนำเพราะคิวนำไปเยอะมากเลยนำเพราะคิวใช่2คิวกับ1แอสซิสต์รวยมากๆเคนเน่นน่าจะเป็นเคนเน่น90ตัวเคนเน่นเวทการันตีเวทแล้วแต่ว่าเมื่อกี้ยังไม่มีของหรือเปล่าน่าจะยังไม่มีของเพราะว่าได้เอทีเดียวปุ๊บกลับบ้านไปแล้วเอาโปรโตเบลมาแล้วออกเลยเลตันก็จะต้องให้ก็ยากกว่าเดิมมีทั้งบูทั้งบัฟมีทั้งบูทั้งเลติดตัวไปหน้าคอยเลี้ยงหนึ่งเอทีเดียวตายกันมากี่ศพแล้วกับคำว่าอีกสักเวฟเถอะนะขอหน่อยต้องการเงินมีปัญหาโอ้โหดูครับดาเมจโดยรวมเนาะเป็นเน้นมากสุดละ7,000มังกรฝั่ง PSG เปิดแล้วนะครับน่าจะได้แบบชิวๆไปเลยตอนแรกที่มีคนพอเปลี่ยนตัวจ้องจะเอาจ้องจะเล่นอยู่แล้วตัดใจเขาน่าจะรู้นะว่าเคนเน่นเขาน่าจะรู้นะว่ามีป่ามาเขาเลยไม่ดันต่อreally not in a position there. I think that Asi was just very smart of how he played because cool, all my team's bot side were taking มีวาดตรงพุ่มข้างบนก็เลยเห็นวิโก้เดินผ่าน You will still have the rift out to be used, but where you use it's going to be key here now for R7. Trinity Force เรียบร้อยน่าจะแรงระดับนึงได้ชิ้นแรกก่อนชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วเวียโก้ก็ได้ชิ้นแรกเหมือนกันนะน่ะใช่ชิ้นแรกครับทีตี้ทั้งคู่เลยเวโก้ทีนิตี้หรอไม่เคยเห็นใช่ได้เลือดได้ดาเมจ เห็นปกติออกพวกดักเบสไปเลยเงี้ยเขาน่าจะเล่นเซฟนะเขาคงไม่อยากเล่นบ้าแล้วครับเกมมันไม่ได้นำขนาดเกมมันไม่ได้นำขาดขนาดเห็นได้ชัดเพราะมันพลิกได้ตลอดเขาเลยคงอยากเล่นเซฟกันเอาปูแล้ววิ่งหนีแล้วไม่ใครรู้เอาปูแล้วถอยยาวเลยถอยไม่ทันนี่โดน4ตัวลุมแน่นอนปูแรก1ชีวิต
he'll be able to reset and more than likely pick up his Leandro's anguish, but still this is giving PSG ตอนนี้วิญญาณมังกรกลายเป็นวิญญาณมังกรเทค spot ahead they want to attack and it looks like it might be โอ Miru เค Next ครับ tech หรอ ใช่เฮดเทคไฟฟ้า ว้าวเอสเรียวน่าจะถูกใจตายเป็นประกาย โป๊กยาวๆแล้วเฮดเทคยาว แต่ถ้าฝั่งของ PSG ได้ไปก็น่ากลัวอยู่นะตัวซาย่ากับนิโก้เนี่ย ๆผมว่าถ้าเกิดตัว PSG ได้ไปเนี่ยไอตัวเคเดนน่าจะยิ้มมากกว่าเดิมปกติก็โป๊กจนแต่เลตันจะร้องไห้แล้วเฮ้ยมีคนโหลดเอาแทงหนึ่งยกอีกหนึ่งนะครับ จากได้วอร์ดแล้วก็ว่า โดนชามโดนดึงโดนในรูดึงโดนโคกโอ้ยซีโคตรเยอะ ต้องทิ้งแล้วทิ้งแล้วข้างบนโดนเก็บไปแล้วครับตัวจาวานโดนเก็บไปแล้วแล้วมีเทเลพอร์ตลงมาเสริมจากมีโคแต่ว่าจะได้อะไรไหมหรือว่าจะเป็นเทเลพอร์ตฟรีได้เป็นเทเลพอร์ตฟรีของมีโคแล้วไม่แน่ใจว่าทางเวียโก้ที่สิงล่างจะเอาแทงขึ้นหรือเปล่าเห็นมุมมันน่าจะมองผิดเดี๋ยวน่าจะมีรีทีอีกรอบนึงเช็คดูแต่อีกไฟas Wacko answers in return. It was a 4v4 bot side, but actually in the top lane it was a little bit of a 1v1. We saw both ultimates used. We actually see the flash from Bong used as well. But let's have a look at this one here. ตัวเวโก้เนาะจาวานแทงก่อนจะตีวอร์ดแต่ว่าโดนซีซีมหาศาลตอนที่รู้ช่วยอีกแล้วครับผมกำแพงปิดแยกไฟตัวที่เร็วไว้กับมีโคเหรอใช่แต่ก็ยังนั่นไม่ได้ครับแต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้แทงอันนี้อะไรนี้อันนี้จะเทเลพอร์ตนี้จะโดนตันแต่ว่าโดนตันกวนตีนแล้วตายเองหรือเปล่าไม่ตายเมื่อกี้ไม่ตายแต่ว่าตายแล้วแต่ไฟเนี้ยน่าจะตายละไฟเนี้ยกลายเป็นกระเป๋าจาวาจะได้หรือเปล่าไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นความล้างเสียสิมันเป็นในนั้นตั้นนะก็เลยไม่กล้าได้ใช่อันตีก็ยังไม่ได้ใช้ด้วยไม่ได้ใช้ไอ้มิดเลนความล่างน่าจะเสียอะไรอันนี้ยากนะต้องกลางโอ้สตาร์แล้วก็โปรเทคครับเรียบร้อยโดนไป2โดนทุบ1วันขังแต่ว่าแฟดออกครับแฟดออกไปไม่ใช่ที่เอาเวโก้เสียแฟดออกไปเวโก้สไลด์โปรเทเบลแฟดแล้วก็กดอันติเนาะตัวที่2 PSG นี่น่าจะผิดมากเลยได้ดึงตัว1แล้วก็น่าจะเอามาชนป้อมกลางที่กำลังจะแตกน่าจะเป็นป้อมกลางหรือเปล่าเพราะป้อมกลางเราเสียคือพื้นที่กลางคือหรือเปล่าหรือไม่ก็ไปปล่อยป้อมบนเป็นความสนใจแล้วก็แอบไปเอามังกรได้มังกรจะเกิดในอีก16 วิเนาะแต่ว่าป่าเดินมาเจอหน้ากันจะเอกตัวเองยังไงสู้ไม่ได้มา2ป้อมบนเดินน่าจะบอกว่ายื้อไว้ก่อนขอป้อมบนแป๊บนึงได้ไหมจาวานวักกับบ้านน่าจะเป็นเปลวของเวียโก้น่าจะได้เอาแฟดมาดึงไม่โดนโอเคครับเริ่มคอนเทนต์มังกรกันแล้วถ้าเป็นพวกเรามังกรเกิดก็คือมีคนตายมังกรไม่น่าได้แต่ว่าจริงๆตัวนี้มังกรตัวนี้ถ้าสายย่าได้ใส่ก็ดีเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้มีไฟมีแค่ยกน่าจะโปรเทเบลแล้วก็ติดน่าจะสู้ไม่ได้เพราะว่า PSG เลือดเยอะกว่าดาเมจก็แรงกว่าแต่คนเยอะกว่าโอ้โหก่อนแล้วนะแล้วโดนดักกระทืบในชุดเดียวเกือบตัดกระเป๋าแล้วตัวที่น้อยตัวนี้เกี่ยวกับกระเป๋าจระเข้มาแล้วแล้วปล่อยลิฟต์เลนกลางแล้วกลางน่าจะแตกเลยน่าจะจาวานกลับก่อนเลยยังไม่ได้เอามังกรด้วย
เขาคงอยากกลับไปรีเซ็ตของหรือเปล่าเตรียมมามังกรแต่อีกฝั่งนี่ป่าตายนะถ้าเจ้ามังกรนะไม่รู้คิดว่าจาวานอาจจะไม่พร้อมคิดว่าจาวานอาจจะไม่พร้อมหรือเปล่านี่แฟดแล้วก็โพเทเบ แต่ ล ว่านี่ นะครับ พวกไฟนี่ยก3สวยมากๆจาวานครอบวีก็โอ้ไม่ได้แฟลชวีก็อันติออกอันนี้จาวาน อันนี้เวโก้หลง ไล่กระทืบ หลง วีโก้มาโซนบอร์ด เทเดรุสจะช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ แล้ว อยู่ ยกเอาตีแหมมันเป็นไฟ4-2อะนะ ไฟดักเก็บ แต่เป็นซัพพอร์ตกับป่าด้วย ไม่น่าสู้อะไรได้อยู่แล้ว ถ้าก่อนตัวนี้ PSG น่าจะได้ฟรีๆเลยเพราะว่าเหรียญโอ้อยู่ป่า น่าจะได้4ได้ไปแล้วได้อย่างตัวเดียวได้แล้ว โซโล่น่าจะได้อยู่เนาะ ไม่มีหวาด โอ้โหดาวิดเป็นดิ้น ไม่น่ารู้โอ้โห พุ่งพวดไป12,000นะครับแทบจะเป็น2เท่าจากที่2แล้ว เพื่อนขนาดคิดว่าไอ้เลียวเกิดแล้วน่ะ ไม่ได้มีเวลาจ่ายนะ Just be very careful as Bong, because you do have at least Jarman hovering over the side. แต่หลายไฟท์นี่ชมนิโคเลยนะนิโคเล่นสวยมากเลย แทงไม่ทัน แล้วดาวานโฟแต่น่าจะหนีได้หรือเปล่าแต่เรียบร้อย แปดได้เอามาตายอยู่ดีโดน ตายอยู่ดี โดนตามไปนะโดนอันติยัดตามไปข้ามกำแพง อะไรนะโดนหัวใจที่แตกสลายฮาร์ดเบรกเกอร์ 600 gold between the two teams, nothing whatsoever. I mean, a huge amount of this still is going to be on the cannon in the top side, that like big gold difference, but like Seo doing good damage, Audi as well. You can see how much damage you do to damage alongside lines. So, like, there is a เฮ้ยว่า lot ไม่ on or โดนด้วย 7 that can still be ไม่โดน brought คอน back โทรล here ด้วย against ทั้ง2อัน PSG. เลย So you can't just like wander into the bot side when you don't really have the opportunity, the vision to spot out exactly what the response is from R7. แต่ช็อตมังกรเมื่อกี้ทาง PSG สูงมากเพราะว่าได้มังกร1ตัว2ป้อม 2 สบาย โคน แต่แรกไปกับแค่ป่าคนเดียว Yeah, I think it was น่าจะวันเขาจะหลงๆหน่อย pretty honest. Like all you had to do was walk into the dragon pit. โดนปลายสกิลนิดเดียวเกือบรอด Like walking that way through all that vision is just going to cause you issues, especially when it hasn't been fully cleared out. So nice job from Lens to get that set up. And I think at this stage then you got ใช่ to ครับป้อมล่างเนาะแล้วก็ป้อมกลาง Just make sure that you're setting up properly. You already ป้อมกลาง have ของ seen R7 แล้วก็ป้อม แต่ ล่า น่าง เสียป้อมกลางหรือเปล่าเหลือ1เพจ but the problem is that แต่ได้ตังค์ไปอิ่มๆเลยนะ not only the flash is gone, but a lot 3 of เพ the จตรงนั้น you had in river is gone. You can see like all that bot side vision has been cleared out. They're starting to get control over this bar ตาย area ยาว as อย่างเงี้ย well. วอด And that's where now you can วอด see จะทำตัวหรือเปล่า ไม่นะ find these flank อันนี้ภาพหน้าตาเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ภาพรีรันหรือเปล่า Look at the two massive items which have been completed there. Void Staff for Miriam. อ้าวปิดแล้วอันตีป้อมยังไม่ตีอันนี้ป้อมตีแล้วต้องแฟดคู่ครับเสียแฟดทั้งคู่ตัวกลางไฟต้องแฟดแฟดออกเหมือนกันทั้งคู่นะครับผมแฟด3เลยเหรอ ขาดลุกไม่ได้ ส่วนตัวดาเมจไม่มีก็เท่านั้นจังหวะที่จาวาน เบโก้ตายตัวจาวานตายนะ ตายเหลือเอเซลตัวเดียว เสีย2นะเสีย2เมื่อกี้เสีย2ไปอีก1นะครับผมฝั่งอาร์จี แต่ เสีย ถ้าได้ป้อมล่างอาจจะได้อยู่หรือเปล่า อาจจะคืนทุนนิดหน่อย แต่ว่าเหมือนเอเรียวอยากได้หิว มีบูมีเลนแล้วอย่าหิวอีกแล้ว ปล่อยตัวเพิ่มได้อีกหรือเปล่าภาพเดิมหรือเปล่า อุ้ยจะเสียไอคลิปแล้วนะ อันนี้ป้อมล่างเกิดอะไรขึ้น คาริฮามาปิดครับผมแล้วก็เนโก้ แล้วโอ้แต่ว่านีโคตรดาเมจแรงมากมาก ใช่แล้วต้องเสียแฟด2คนเลยเพื่อบอกไป แล้ว ฝั่ง เคน นะ เน่นเสีย เคนเน่นแฟดตามแล้วจากนั้นก็ ไอ้เนี่ยตายหรือเปล่าน่ะ เฮ้ยเคนเน่นตายเองเหรอ เหมือนได้เคนเน่นตายเอง เพราะว่าเลนตันกดอันตีแล้วถึกมาก ส่วนเลนกลางนะครับก็ครอบ2สวยมากนะแต่ว่าแฟดคู่หนีได้ก็ยกตามไปยกได้แต่ไม่มีดาเมจแล้ว น่าจะเป็นยกขัดเลย ซาย่าอยู่หลังสุดมันไม่มีดาเมจเลย ซาย่าอันตีสวยมาก
have enough health bar left. แล้วดึงรวบเอาไปเลย2 ตัว จังหวะที่เสียดาเมจไม่มีดึงส่วนโชว์ไปทีนึง โอ้ยเงินสวิงแล้วนะครับตึงเฉย ตึงจริง The goal difference over เก time มแรกก็ตื่นแล้ says ว everything there. Like the fact that you're getting that much of a back and forth roller แต่ย่า coaster ออกหน้ากาก on, เผา this มา game. เป็นปกติ So แต่ว่า tells a ตัว lot. เนโคออกสัญญามาก่อนเนาะ Careful เพราะ enough น่าจะ on เริ่ม ใช่ กัน เพ ตา ราะ ย เขา แล้ว เขาต้องการอันติแล้วเขาต้องการเข้าไปอันติลึกๆแล้วก็สัญญา ก็คอมโบกับคิดนิ่งให้วิ่งเข้าไปในทีเดียวสอง จะเน้นวิ่งเข้าไป I think a huge portion of that though is that like PSG are trying to drag Ozzy into these fights because they realize, hey, look, realistically, this kind of is our big damage dealer. We kind of need him to be at the forefront. ให้จาวานชอ It's บ not really รา working คา out ร for วบแล้วก็ like รา every คา time trying to รา drag คา him รว down, บ the ยก fight's a ได้ bit โอ้โหในทีมนี้เขาไฟเก่งนะเนี่ยจะว่าไปแล้ว him into position to try and carry. Also, I'm not the biggest fan of his builds. Like อย่างน้อยต้องจับได้ต้องตายสักตัวนึงอะ the healing from the Renekton, but I think a little ถ้า bit คอมโบติดนะ overkill, especially แต่ when ว่า ใช่ อีกฝั่งหนึงก็คือแบบนอติลุสเดินเข้าไปดื้อ to be a big damage โร dealer. ดิลุสเนี่ย I don't think the Morello offers แถม enough in that เล sense. ตันกับเลตันเขาหนีได้เล่นเรียวก็ฮินชิบอกได้แต่จะยากอยู่ น่าจะเล็งไปทางจังหวะแต่ว่าปักธงเช็ควิชั่นพวกกลัวพูดไม่แล้ว ๆเช็คแล้วไม่อยู่แล้ว มีต่อโป๊ะแป๊ะโป๊ะแต่ทาริยาแต่ทาริยาแหลมมากนะตอนนี้ I like what R7 are trying to do. ดาเมจประมาณ100-150 นะ ของตัว finishing shot Which is where our composition is stronger, whereas PSG are trying to fragment into their own vision so they can have flanks and try and catch them out of multiple different angles. So at the moment, you can see both teams kind of in that เล่น state. อารางกันอยู่เหรอครับ ได้แล้ว1 ตัว แต่ว่า โอ้โหซายาแรงจัด แรงมากมาก ยังไม่ทันได้กดสกิลสตาร์ทเลยซายาตายจาวาตายไปแล้ว โอ้ นี่โคยก เนโคยก2ตายแล้วก็เคลียร์ไปเลยครับผม ทีมไฟท์ระเบิดไปเลย ก็จะแตกยัดอินคิดไปแล้วสภาพนี้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับน่าจะจบเกมได้เลยเนี่ย หนึ่งยัง ไม่ดิ ไม่จบ จะได้ถึงอินทีนะ ถ้าเกิดทันน่าจะได้อินฮีฟ1 อัน 15 seconds, มีสิทธิ์จบได้นะเพราะว่าคนอื่นไม่20-30 วิเลย ตัวเวโก้น่าจะเกิดก่อน เอาแค่ น่าจะถอย อินฮี นะ ฟแล้วก็ไป ไป อ๋อโอ้โห เฉียดไปทีเดียว มังกรเข็มที่มังกรเทคเทคแล้วได้ บาลอน ต่ น่าจะได้ อ บาลอนน่าจะได้เลย this could actually be a little bit risky, especially with Hextech ไอ gates. เบียร์กูสไลด์ตามมาด้วยเทคโนโล ไป ยี ดู สไลด์อย่างเท่เลย แต่ ถ้า ว่า เขา มี ดัก อีโคดักอยู่ มีโคตรแต่แรง เดี๋ยวเขาปลอมเดี๋ยวเขาปลอม เปิดมิสมาแล้ว เปิดมิชชั่นมาเขาได้เอาหรือเปล่าอู้แล้วคาริยาปิดกำแพ ไม่ งไม่ ทั ให้ออก น ไม่ให้ออกแต่ว่าถึงจะออกไม่ได้แต่ก็มีดาเมจสู้แล้ว เวโก้ลงไปก็ต้องขึ้นมาทันทีเลยครับ ไม่ทันเลย โดนแฟดขึ้น จะ ต้อง ล แฟ ง ด ไป ขึ้น ร้านมังกรลงไปร้านคงจะลงไปอยากร้านบาลอนแต่ว่าไม่ทัน Not quite able to get into the pit, but we get a อันเนี้ย replay ผม here. ต้องบอกว่าดามิซายาโคตรแรง อุ้ยแล้ว ตึงโคตร Great setup แล้ว there. เซเว่นเขาจะไปเอามังกรต่อนะน่ะมุมขวาล่าง แต่ว่าไฟนี้สวยมากนะเคน ต้อ เน่ ง น ต้องขอบคุณตัวเนโก้นะ เนโก้ ต้องขอบคุณเนโก้เพราะว่าเนโก้ เคนเน่นเฮ้ยแล้ว เดี๋ยวใครจาวานไปล้วง จาวานเขาไปเมื่อกี้ เคนเน่นมาด้านหลังครับ แต่เข้าไม่ได้สไลด์เข้าไม่ได้แล้วโดนภรรยาวาง แล้ว ไว้ มีคู่ตัวนั้นมีคู่ตัวนั้น ตาม อ๋อยังแล้วจาวานเข้าไปยกโอเคไฟน่าจะจบละน่าจะเด็บยิมเด็บเมื่อกี้จาวานเขาพยายามจะเข้าไปร้านมัง เข้าก ร เกตใช่เข้าเกตเพื่อสมัยร้านมังกรแต่ว่าร้านไม่ทันดีกู As PSG were ก็ resetting. กลายเป็นว่าเข้าไปล้วงหลัง Back out to get the kill. แต่ว่าได้มังกรน่าจะเสียไปเสียป่าไปคนหนึ่ง Well, you just don't have the ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ อินทีที่2เลย เสียที่สองครั เป็ บ นไปได้ แต่เขาจะยอมให้เสียหรือเปล่า ถ้าไม่ยอมเสียฝั่งชีตรงกลางกันหลังชอบ ยังกันได้อยู่ยังกันได้อยู่ ยังกันได้อยู่ใช่ ก็น่าไหวเพราะว่ามีบาลอนมีปฏิ คลิปเข้าพอดีคลิปล่างเข้าพอดีครับ มาแล้วเสียอินฮีฟแล้วนี่เขาจะเอาบ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย โดนดึงแต่ตัวไซย่าตีหลบครับผม ยก จะได้ อายาแรงโคตรตายติรุต ตายนาฬิรุต แล้ว เตะ โดน ตาย ใน ไง เผา เนาะ ตาย ชีพมาเสริมอีก ที่มาพอดีครับ2 ทางจบน่าจะจบ ถัง ได้ 2 ตัวคลิป
ซูเปอร์มินเนี่ โด ย น อีก แชมป์โดนจาวานครอบแต่ว่าออกมาก็ตายอยู่ดีนะครับ แล้ว ตัว ตายอีกหนึ่ง เคนเน่นใช้อันติได้ แต่ว่าไอ้เดียวน่าจะจบแล้วนะเกมนี้น่าจะเป็นของ PSG เรียบร้อยแล้วถ้าไม่มีช็อตอะไรแปลกเรียบร้อย มีคนโยน หมดมีคนโยนเกมนี้มีคนโยน เกมแรกอันนี้แล้วแข่งโบ3แล้วด้วย มีคนต้องไปธุระหรือเปล่าเดี๋ยว4 โมง ยังน่าจะได้เกม PSG ชนะผมก็ได้แล้ว 3-0ไม่สนุกมันต้อง 3-2 เฮ้ยเขาเล่นโบ3คือ2 เกม 2-1 ก็จบแล้ว ก็เสมอก่อน1 ก็ได้อ่ะ โอ้อย่าเลย They just never really were able to follow it through with Sale โอเคคุยกันได้เรื่อยๆครับก็ส่วนใหญ่จะเริ่มจะค่อยๆผัดกันให้ข้อมูลนะเพราะผมให้ภาคคนเดียวคงไม่ทัน เขาทำได้ดีแล้วนะเซเว่นเขาพยายามแล้ว สวยยกเว้นไอ้ไฟสุดท้ายที่อยู่ตรงกลาง แล้วไปโดนคู่กับเคนเน่นเป็นคอมโบเล่นดีจริง คอมโบ LE จริงๆอ่ะ ใช่เขาเล่นดีโคตรเขา4-4โคตรหนักยกหลายช็อตแล้วนะนิโคเนี่ยแฟดสไลด์เข้าไปอันติโอ้โหคนตัวเบลเข้าไปอันตินิโคสวยมากเซอร์ไพรส์ ยังไม่เห็นอันติสวยๆของเคนเน่นนะส่วนใหญ่จะดักเก็บตัว2 ตัวมากกว่า เคนเน่นเขาแค่แบบว่าใครก็ได้อะที่มาทำร้าย ADC กับซัพพอร์ตนะครับอันติ เปิด กั อั น นติสตันเลยจบ ใช่ส่วนนิโคนี่เป็นอันติเปิดกระทืบ I also was hopeful Junjie was going to be ก็ตัวของฝั่งอาเซเว่นตัวเห็นภาพคอมโบไม่ออกเขา PSG เขาอาจจะอยากเอามาเล่นต้นเกมหรือเปล่า I think the biggest one for me I like the idea เพราะว่ามีทั้งวีโก้มีทั้งเอสเซียวแถมมีนอติลุสเป็นแฮงค์ด้วยแล้วก็มีเลกตันเอาไว้ช่วยค้ำต้นเกมแต่เลดเกมก็ยังไม่ค่อยแผ่วเท่าไหร่แต่ว่าเสียดายนะที่เดินเกมไม่ได้แล้วเขาก็ปิดเกมไม่ลง PSG to go Nico Kennen and make it incredibly difficult for Viego to even play the game. อาเซเว่นก็ดึงได้อยู่แล้วแต่ว่าไม่พอ ไปเสียตรงหน้าลิฟต์ก็เลย ลิฟต์ใช่ ไม่ไปได้ตรงหน้าลิฟต์ไปได้คุมเกมมาพักหนึ่งแล้วก็ไปเสียตรงมิดเลนตรงหน้ามังกร ไฟมิดเลนหน้ามังกรก่อนเอาลิฟต์ตัวที่2แล้วก็พังเลย แล้วก็พังยาวกาจะดักเก็บสักตัวก็ยังไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าตัวเนโก้มันก็เกิดไปแล้วอ่ะ And while the tracking on PSG at times was on point on Audi, I don't think they actually made a lot of it. There was multiple stack ก็เดี๋ยวพักกันสักครู่เนาะเพราะว่าน่าจะอีกสัก10 นาทีแล้วล่ะครับว่าน่าจะได้เริ่มเกมต่อไปเลย with how the pressure works from a Nautilus Ezreal into a Rakan specifically, where you can shut down the early aggression from that. เกมแรกก็มันแล้ว ผมว่าเนโก้มันสมควรโดนแบนจริงนะ Actually, this is a pretty good example for what มันน่าจะแบนจริงๆเนโก้ patches that we saw. We saw MR nerfs to Renekton. We saw buffs to Kennen. เป็นตัวเปิดไฟแล้วก็พังไฟได้ดีในระดับว่าน่าเกลียด Let's talk about the early game, talk about the leads. How significant was it? Because I know we were talking about the CS. ต้องรอดูเกมที่2ว่าฝั่งอาเซเว่นจะไม่ชอบคีน่าคินเนนกับนิโคอีกหรือเปล่าจะได้แบนทิ้ง You know, were you concerned at any point there that R7 were not going to be จะเปลี่ยนแผนรับมือยังไงหรือเปล่า Yeah, I was pretty concerned. Just kind of focusing on how critical it was. We talked about Kennen having that advantage. It was a 23 CS advantage at 8 minutes for the Kennen. Aja was completely controlling that matchup. We saw what was a 7 CS lead for Maple, which is fine. It was pretty minimal, but in general, we just saw, as you mentioned, it was a nice early game overall for R7. We expected a larger deficit, but then I was like, wait a minute, there's a goal lead happening here for PSG. Where is it? Solo lanes. I was like, okay. So the criticism you had a little earlier on, we saw a little bit of it. But I actually think R7 leading into the first rift, I thought that they could have cross-mapped and killed Wako because he's usually alone. Instead, what they did is that they sent their TP user down bot to actually stop Desire from getting any plays. But then this is where it becomes really messy, and the point you're addressing, Raz,
the fight, the way it starts out from PSG, is way too sloppy. You said J4 gets caught in the beginning, but the Kennen still had prio. There's possibility for Nico to come in. Finally, the Nico ulti comes through, but multiple members have already died. So from the solo laners, with the possible lead you could have had, and the setup with a J4, Kennen, and a Nico, that fight was just played out really bad. Exactly. PSG, I think, had all the cards at the very beginning. They had the slow push on bot side. They could get Rakan up towards the top side a little bit earlier. But honestly, Rainbow 7, to the point that you had just made, that play of having their bot lane swap mid was a really good adaptation that gives me more hope. It's a simple thing, but something we don't see too often. That was just something that shut down a strategy we saw PSG use a lot, where they just leave Vaco alone. One of the things I did see or I did feel throughout many of these skirmishes, a little bit of mechanical misplays, a little bit of questionable decision making, especially early on in many of those skirmishes. I will chalk that up to first game on stage, first best of worlds, right? But it's not exactly the cleanest opening game from both of these squads. I will say though, as the game continued to play out, PSG's team fighting composition, the wombo combo, the circles, as Oshin and Dagda were talking about, they really started to take over. It's funny because it just didn't stop, right? You blow flashes for the J4 Cataclysm, you're like, I think maybe this is oh no, we need to deal with the Kennen ultimate. Okay, maybe we're good. And then Nico comes from behind. It felt like there were multiple ways of engagement that they had to do. แต่ว่าตรงนี้ก็คือแบบ It leads up to it in this fight that เสีย goes เนาะ pretty much both ways. A good TP interrupt came through in the top lane, but what we need to pay attention to is not actually who dies, it's who's flashing right แต่ช็อตนี้คือตัวซาย่ากับราคานฆ่าตัวนั้นไม่ตายซาย่าไม่ตายจะต้องอีกฝั่งต้องมาปิดเดี๋ยวโค้ชต้องมาปิดแต่ตรงนี้คือสวยมากนะครับตัวนิโก้คืออันติสไลด์แล้วก็แฟดโดนไป3เข้าไป3เลยจนเวโก้ต้องถอยแบบถอยยาวจนเข้าไฟไม่ได้เลยส่วนตรงนี้คือเวโก้หลงนะเวโก้หลงจนโดนฆ่าส่วนนอติลุสจะมาช่วยครับแต่ว่าสุดท้ายก็ช่วยไม่ได้ก็สุดท้ายก็ต้องถอยกันหมดเลยอีกฝั่งตีเยอะกว่าแหละโอเคครับตัวอันนี้คือสรุปเกมนะภายใน 28.338 นะครับผมตัวเคนเดนดาเมจโคตรเยอะเลยพร้อมกับพอๆซาย่าเลยซาย่าดาเมจโคตรดาเมจเยอะสุดในทีมของ PSG นะครับส่วนอาร์เซเว่นเป็นของตัวเอสเรียลซึ่งปกติอยู่แล้วแหละ KDA ของ 17-9-47 นะครับส่วนตัวR7 คือ 9-17 แล้วก็ 23 แสดงให้เห็นว่าตัว PSG ค่อนข้างเล่นเป็นทีมเยอะนะเพราะว่าถ้าเกิดแอสซิสต์เยอะถึง40กว่าเนี่ยนั่นหมายความว่าทุกไฟที่ทุกคิวที่มีจะมีคนในทีมส่วนร่วมด้วยยิ่งเยอะนั่นหมายความว่าเขาเล่นเป็นทีมเยอะนะครับ But if there is one thing, like I would actually love not to see Junji on the Java and just something different instead, where it's more fast paced. We do have to go break. We're going to head to an ad break. When we come back, it'll be game 2. ไปเกมที่2นะครับยินดีต้อนรับไปนี่หน้าบอลลอนเนาะอันนี้หน้าลิฟที่ตัวนอติลุสน่าจะเรียกว่าได้สุดๆเลยนอติลุสหน้าลิฟเมื่อกี้คือยก2นะครับปกติยก2มันดีเนโก้เข้าไปด้านหลังทียกทีเดียวตายไปเลยเนาะตัวไทย่าตายไปเลยไอตัวไฟสุดท้ายเมื่อกี้ก็คือตัวเวโก้กับตัวนอติลุสจะไปล่าคนหลงก็คือตัวซาย่านะครับแต่โดนเนโก้ที่อยู่อีกฝั่งของกำแพงรูทก่อนแล้วจากนั้นก็2ตัวก็ตายเลยโดนดาเมจไม่ทันตายหาไปเลยไม่ทันต้องกดสไลด์ด้วยซ้ำโอเคสวัสดีเซรีมสวัสดีครับนั่งดูด้วยกันไหมไม่ต้องไปดูแล้ววอลเลนเนี่ยมีคนชวนผมเล่นวอลเลนอยู่เลยแต่ไม่ไหวเก้าอี้เกมมิ่งนะครับผมที่เล็บขนแมวนะใครอยากซื้อที่ขัดขนแมวดีๆสักอันก็แนะนำเก้าอี้ตัวนี้นะที่เล็บที่ขนเล็บแมวที่ขนเล็บแมวดีๆสักอันหนึ่งแนะนำเก้าอี้ตัวนี้นะซื้อมาปุ๊บจะกลายเป็นที่ขนเล็บแมวเลย
ที่ฝนเล็บแมวอันนี้มันถูกไปหน่อยไหมครับที่ฝนเล็บแมวราคา 20,000 เนี่ยโอ้เก้าอี้บ้านผมนี่เละไปแล้วต้องหาผ้ามาลองแทน Red Bull gives you wings. Red Bull gives you wings.3 นาที GAM กับ LL หรอปล่อยโฆษณาไม่รู้ลิขสิทธิ์ใช่ไหมน่าจะโดนครับน่าจะโดนนะแต่ว่าเอาจริงคือมันถ้าโดนก็คงแค่ลบอะถึงคงไม่ถึงขนาดลบช่องหรอกไม่ซีเซริมเรามานั่งดูกันเฉยๆเนาะทั้งโฆษณาทั้งเพลงผมว่าผมน่าจะโดนหมด น่าจะไม่เหลือไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวนั่งเล่นเกมกันสักเกมไหมเซริมหาเกมเล่นกันหน่อยผมเดี๋ยวเว้นบอกเกมไม่ไหวเป็นไงพี่ออยสนใจไปเล่นวัดเกตกับจ่ายไม่มีตังค์วัดเกตมันต้องซื้อไม่ผมไม่ได้มีตังค์เยอะขนาดนั้นแต่อยากเล่นนะอยากเล่นวัดเกตนะมนุษย์สามารถมีชีวิตอยู่ด้วยไตข้างเดียวได้ ไตผมไปหมดแล้วดิหายไปหลายเกมแล้วแค่คงใครผมก็ไปแล้วมั้งรอดูเกม2ว่าจะไปต่อหรือหยุดตรงนี้ใช่ขอให้หยุดเถอะผมจะได้ไปหาอะไรทำสักทีนัดเขาอยู่ด้วยนัดใครไว้นั่นน่ะเดี๋ยวเขามาแหมตอน5 โมงเย็นเดี๋ยวผมก็มาไปนัดสาวที่ไหนมาไม่ใช่สาวจะไปสาวเลยดูมีพิรุธนะเราไปครับส่วนเข้าสู่เกมที่2เนาะยังแบนเนโก้เรียบร้อยไม่ชอบว่าแล้วเนโก้ไปแล้วไม่เอาไม่อยากเจอไม่เล่นแล้วเนโก้ไม่เล่นแล้วของ PSG ยังแบนอยู่เหมือนเดิมนะครับฝั่งเดิมด้วยนะ PSG ยังเป็นฝั่งบลูเหมือนเดิมนะก็คือคนที่เกมแรกฝั่งเลสจะฝั่ง PSG จะได้เลือกก่อนก็คือเลือกฝั่งบลูส่วนเกม2ตัว R7 จะได้เลือกก่อนแต่เขาก็ยังเลือกฝั่งเลสอยู่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับแล้วแต่คนอยากเลือกฝั่งนะเนาะตัวลิซินป๊อปปี้แล้วก็อาคาริเหมือนเดิมนะครับมอไคหลุดก็หยิบมอไคมาเลยจาวานไปแล้วไม่อยากเจอจาวาน
ไม่อยากเจอจาวายกับเนโก้ไปแล้วครับผม2 เกมเกมที่แล้วเนาะตัวแบน2 เกมไปแล้วครับแล้วก็ตัวเร็วเป็นตัวเดิมนะแย่ง ADC เข้ามาเล่นเหรออาจจะตัดกำลังตัวถนัดก็ได้ครับ ไปแล้วครับแย่งตัวเข้ามาเล่น He wasn't Ezreal, so I was like, you know what, Saya definitely got to give him a little bit more agency. ตัวต้องราคาไหมตัวเซจูนี่นะครับผมกลัวจะโดนแบนในเฟสต่อไปมั้งเพราะว่าเกมที่แล้ว PSG แบนเซจูนี่เฟส2เนาะก็เลยหยิบมาก่อนเลยเดี๋ยวกลัวโดนแบนถ้ามีเซจูนี่ในทีมก็เกือบจะการันตีชนะแล้วอ่ะเพราะป่ามันเป็นป่าแทงที่สตรองมาก And still Maple's most played champion by a mile เจสครับเป็นเจสเลนเจสท็อปเปล่าวะหรือมี prolific on นี่จะเป็นเจสท็อปมากกว่า right now a 91.7% win rate with 12 games. I mean this guy is comfortable to say the least. Yeah, very strong pick and again gives him a lot of control over the mid lane, sets you up. ไม่เล่นไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นไรครับราคาหยิบมาเนาะราคากับมอใครหรอจะคอมโบกันได้เลย I like the direction that PSG are going for, but again, I think this is a comp that kind of requires a bit of น่า patience. จะคู่ให้แบนซาย่าหรือหยิบซาย่าไปก่อนหรือเปล่า Curious to see how they want to try and operate. ใช่ Yeah, I think that was something we were talking about a little bit on the break. Is that it was just kind of a little bit scrappy. แต่ก็หยิบมาแล้วนะซาย่าเขาหยิบมาแล้วนะ We mentioned it a couple of times during the match as well. น่าจะตัดไม่ให้หยิบซาย่าด้วยไม่ให้หยิบราคาให้เป็นคู่กัน It'll be a lot easier to do it this time around, but I do feel like if the Maokai goes in or the Rakan goes in, ตัวซับยังเป็นนอติลุสอยู่นะครับแต่นอติลุสเกมที่แล้วดีมากเล่นดี โอเคเข้าเฟสแบนเฟสที่2นะครับเคนเน่นไปอีกตัวหนึ่งเกมที่แล้ว3ตัวไปหมดเลยเหรอ ไม่ชอบคีนาขอแบนหน่อยละกัน3ตัวเลยเหรอ Not quite being in a position to follow up, but Ken going to be taking away a lot of those. It's kind of what Mark Z was saying. It's like, oh, this comp hurt us in the last. เฮ้ยเมื่อวานกาเลนนะเมื่อวานน่ะเมื่อวานหยิบกาเลนนะไซรัสครับแล้วก็ไอเซียวถ้าจะโดนเจนกระทืบนะครับถ้าหยิบการเล่นมา กาเลนไอ้นั่นกาเลนโยมุงเชียวนะเมื่อวานนะโอเคเอสเรียลแล้วก็แบนเป็นทาริยาตัวสุดท้ายนะครับผมคุณสันติโอเคคุณสันตินะครับผมห้ามแบนตัวซ้ำไม่มีกฎครับสามารถแบนตัวซ้ำได้หรืออะไรได้แต่ว่าก็อย่างว่าแหละเราเกมแรกของเวิลด์เราไม่รู้ว่าอีกฝั่งมันต้องแบนตัวอะไรถึงต่อให้ทำการบ้านมาแต่แพทมันเปลี่ยนเรื่อยๆสุดท้ายก็ต้องมาลงสนามจริงอยู่ดีฮะเดี๋ยวเอาจริงดิไม่จริงมั้งลัมเบิลเล่นได้พี่ลัมเบิลเหรอลัมเบิลกายใช่ยังติดลัมเบิลมีประโยชน์มากนะพี่น่าจะเอาไว้ตอนไฟมังกรกับตอนเอาลิฟต์ป่ะเอาไว้โซนอ่ะนะใช่เพราะว่าใช่เอาไว้ใช้โซนแทนทาริยาหรือเปล่าเพราะตัวอินฟลูเอนเซอร์ถ้าลงดีๆนี่พลิกเกมได้เลยใช่มันแรงมากนะพี่ Jace and now I was gonna say to go towards the Kai'Sa. You got a good amount of poke as well coming. ถ้าดูสมัยก่อนจะเห็นบ่อยลัมโบบ่อยมากโอเคครับตัวสุดท้ายเป็น2,000 ปีเนาะอัลเฟริออสโอเคแล้วก็ตามมาด้วยโอเลน่านะครับตามคาดเลยตัวทำนั่นทำก็เลนบนเดี๋ยวลงจะเลนบนหรือเลนล่างลงเลนบนหรือเลนกลางเนี่ยเมเปิลหยิบเจสไปแล้วอ่ะเจสกลางเป็นเจสกลางเนาะใช่เป็นเจสกลางเลนบนเป็นลัมเบิลกับลัมเบิลกับคุณสันตินะครับป่ามีมาคายกับเซจูนี่เลนกลางเป็นเจสแล้วก็โอเลน่าเลนล่างก็คู่บอดเลน
นะครับเฟริออสลาคารเจอกับตัวซาย่าแล้วก็เราจะลุสถ้าเอาเฟริออสโดนดึงน่าจะค่อนข้างเจ็บเลยค่อนข้างเจ็บแต่อัลเฟริออสจะโดนดึงจริงๆหรอไม่ใช่ว่าอัลเฟริออสจะไล่ตีเขาลึกคู่ราคาเชียวนะต้องมีสักสองชิ้นน่ะต้องมี2 ชิ้นน่ะต้องขึ้นอยู่กับปืนที่จังหวะนั้นด้วยแหละใช่ That shockwave also is very good in those pick scenarios where you're just able to pull someone back away from that safety. So I think you do have opportunities as R7 to disrupt that. ถามว่าซวยไหมการแบนเหมือนกันมันซวยไหมมันคือเมตาครับต้องพูดง่ายๆคือเมตาเนาะช่วงนี้13.19 ก็คือยังคงที่ไม่ค่อยเยอะแต่ว่าพอช่วงท้ายๆเวิลด์จะเริ่มคงที่แล้วเพราะว่าจะไม่มีแพทอัพไปจนกว่าจะจบเวิลด์อ่ะจริงๆอันนี้เป็นแพทเก่านะ13.19 เนาะเป็นแพทที่นาไฟลีเพิ่งเข้าแล้วก็เพิ่งปรับนาไฟลีเขาห้ามเล่นใช่เหรอนาไฟลีห้ามเหรอแต่ว่าเป็นแพทใหม่เลยสิแต่ว่า ถ้าเพิ่งเข้าคือห้ามเลยใช่ไม่แต่นาไฟลีมันเข้ามาพักหนึ่งแล้วต้องเป็นไบรอาหรือเปล่าไบรอายังไม่แน่ใจว่าแพทที่แข่งนี้เป็นแพทเท่าไหร่ตัวไหนเมตาครับในแพทนี้ก็ซ้ำๆกันนั่นแหละส่วนใหญ่จะซ้ำๆกันเนาะซาย่าเฟอะไรพวกนี้ซ้ำๆกันหมดเป็นเลนนะครับแพทนี้จะเป็นแพทไฮเปอร์แครี่เพราะว่าของ AD มันค่อนข้างแรงโอเคฝั่งโน้นปักวอร์ดลึกฝั่งนี้ก็ปักวอร์ดลึกด้วยเนาะตีไม้ทันเฮ้ยเอาจริงดิโอ้โห200ตั้งแต่อันแรกเลยเหรอเป็นตัวโป๊กทั้งคู่นะโอเลน่าจะโซนได้ดีกว่า the different setups and the histories that we're starting to get now because we had things like MSI where we got to see these teams kind of face off against each other. Like for PSG Talon, the opportunity to go up against Lane. We're looking at R7 as well, wanting to go up against GAM. Like those are kind of like the mini rivalries that we're starting to get. I think it's going to be very later on. เอามาฟื้นเลือดล้วนๆเลยสอนเอลไลฟ์นึงเหรอได้ครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยละเอียดนะเพราะว่าแอลมันมีเยอะจริงๆอ่ะเรื่องราวเยอะมากจริงดึงแล้วก็โดดไปราคาแต่ราคาไม่น่าจะเริ่มเจ็บละเจ็บอยู่ไม่ใช่ไม่เจ็บเจ็บเลยเอาตัวฟื้นเลือดมานะครับเป็นตัว Felios have some sort of control over these lanes, but very difficult when you end up with the sport matchup in the way it is. There's no reason that you should have to go over that. Okay. ซาย่าเอาขึ้นมาแล้วทีที่แล้วโดนหนักเกินทีนี้เอาขึ้นมาแล้ว So a huge amount of this early aggression from R7 is paying off. Like Wacko, I don't know if he can kind of push up here. ใช่มันเดินแบบอย่าเปิดโอกาสนู่น ถ้าเป็นโดนรอบนี้ฟิลิออสมีสิทธิ์ตายสูงเลยเพราะว่านาจูนี่น่าจะเตรียมจุดอีกไนท์เลยแหละซึ่งหลอดเสี่ยงมากเลยนะดึงโคอีกไนท์เคนออกครับผมแฟดด้วยเคนทั้งแฟดเลยเสียหมดเลยครับผมเอาเฟเสียหมดเลยส่วนตัวซาย่าตัว R7 เสียแค่อีกไนท์กับแฟดของซาย่าเนาะต้องกลับบ้านถ้าไม่ได้ฮิวกับโลกของราคาช่วยไว้ไม่ตายแน่ๆถูกต้อง really well done. And again, like we said, we were pleasantly surprised with the kind of the level that R7 were able to play. Again, I don't think it's unfair to say that they are very much underdogs in this matchup. Yeah, 100%. I mean, we said at the start of the day, like, failure for PSG Talon feels like not getting out of this group and getting in towards
groups itself. So the fact that they are struggling so much in this bot lane is kind of telling at the moment. But I mean, เลนโฟนลัมเบอร์น่าจะได้เปรียบใช่ไหมเพราะว่าตัวสกิลมันเผาเรื่อยๆเลยใช่ช่วงต้นเราได้เปรียบแต่ถ้าช่วงเลเวล6คุณสันตินี่น่าจะเอาเรื่องอยู่ส่วนเลนกลางก็ตามสภาพครับโอ้ยนะโป๊กรัวๆจนบานาหมดเรียบร้อยแต่ก็เรียกเลือดมาได้เยอะเลยเดินมาปักหวานแล้วกลับโอเคถ้าตัวของเจนจะมีที่อยู่มันก็น่าจะซับเทนในเลนของฟรีแถมเอาลูนโฟสไตล์มากดตังค์เรื่อยๆก็มันเป็นเผาถ้าไม่ติดโอ้ยทีนี่ลัมเบอร์น่าจะต่อเลยล่ะhas it become just be kind of big massive power pick น่าจะวิ่งเผาเรื่อยๆว่าใครเดินไปปักหวาดลึกนะครับผมลึกมากเลย we're getting these the amount of power that she has then is just incredibly strong. You're getting nerfed towards Tristana. เข้าไฟเข้าคีบไม่ได้บอกเลนกลางโอ้แฟดก็ไม่รอดโดนช้อมโดนทุกอย่างแต่ไม่ตายแต่ผมยังไม่มีเดี๋ยวจะตายเองนะเฮ้ยทั้งตัวเนี่ยแฟดยกครับโดนปืนกับไปตั้มแต่โดนเค้นเอาเค้นออกเลยนะไม่รอเลยนะแบบเค้นออกเลยน่าจะกลัวดาเมจที่ตามมาด้วยเลยรีบคิดออกเลย ดึงไม่โดนเกี่ยวโดนอีกแล้วปืนช็อตกันปืนช็อตกันปืนธงจักรเนาะปืนสายรีดาเมจมากที่สุดในโลกเอาวันนี้น่าจะได้เจมได้3นะครับได้ไหมสายยานี่ตายใช้ไปเรื่อยได้มา1ตัวเสีย1แลก1แลกเสียซัพพอร์ตแลกตัว AD มาแล้วตัวซัพพอร์ตทั้ง2ฝ่ายได้คิวไปด้วยแต่ว่าอาเฟต้องกลับบ้านเลยนะก็ถือว่าเสมอได้เพราะว่าไม่ได้ฟาร์มต่อเจก็ลำสับได้คีมเวฟ1ได้ฟรีมาเก็บซวยไหนๆก็ลงมาแล้วก็ขอค่าเสียเวลาเดี๋ยวต้อง1ยิงแอสซิสต์เลยนะค่าเสียเวลาคนเล่นทีมไม่มีมิชชั่นตัวไหนเล่นได้จุดอีกไนท์ยัดเลยนะครับแล้วก็โขกเอาเลยon towards Wacko because I think that would have then been a turnaround play, probably 2 kills going across to the R7 bot lane, but I mean Wacko เล่นบนกระเป๋าเลย โอ้ยสู้ไม่ได้แล้วมั้งต้องรอเวล6อย่างเดียวแล้วเพราะว่าผู้สันติจะเก่งมากๆตอนเวล6มันต้องของสักชิ้นนึงอ่ะแล้วก็ตัวลัมเบิลได้เจาะเวทมาแล้วด้วยก็เลยแรงแบบแรงจริงผู้สันติไม่ได้เลยนะยังมีตัวละชิวอยู่ชิวกับขวดเดี๋ยวตังซื้อขวดมา150 might need to hook away here though because you can already see Maokai starting to come down into position จะกลับบ้านช่วงต้นเกมที่เรียกพอเขากำลังจะมาอันตีของมาคายครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะได้คาป้อมอีกแล้วเนาะโดนโขกไปได้สายย่ามาตัวนึงแล้วสายย่าเสียเวลาฟาร์มใช้แชมป์แล้วก็เท่านั้นนะแชมป์เดอะวอเตอร์แล้วก็แต่ก็เท่านั้นนะแต่แชมป์เดอะวอเตอร์มัน2ฟิตตีจะเราจะรู้ใช้อันตีก็เท่านั้นเนาะอันตีของเราจะรู้เลยวะเด็บชาร์จผมยังจำตัวสกิลชื่อสกิลไม่ค่อยได้นะก็ขออภัยด้วยนะครับเพจฟรีป่ะน่าจะไม่มีคนได้เพจเสียแตกราคาจ้องจะแก๊งอยู่เจ็ดทำตัวหิวตัวน่ากินก็เคยเจอว่าแต่ว่าด้านหลังมาเนาะแปดรวบทุบยกแล้วก็โขกนะครับน่าจะเสียโอเลน่า1ชีวิตเสียโดนอีกไงตาย
And this is more like the PSG we expected to see coming into this matchup. They are ซีซีสวยนะแบบต่อซีซีกันสวยๆจริงๆเพราะโดนรูทโดนยกโดนโขกแล้วก็เรียบร้อยเลยราคาอันติด้วยโดนชามอีกถึงจะได้เปรียบยังไงเพราะไม่ควรมันจะหน้าป้อมคนสักทีพอคอมโบงัดเข้าป้อมของสันติรอคอมโบงั้นเข้าป้อมแล้วทำอะไรไม่ได้เลยก็เป็นคอมโบงั้นเข้าป้อมน่าเกลียดที่สุดในเกมแล้วตอนนี้เฮ้ยผมให้นั่นนะให้เซตนะอ้าวดึงโดนมินเนี่ยนครับเลยโดนต่อเลือดไปครึ่งหลอดเลยจังหวะนี้น่าจะรอได้ไม่โดนไม่โดนสีเลือดเยอะไปสยาเสียเลือดเยอะไปมากจะเปิดมังกรก็ได้มังกรแรกนี้เราเห็นเลยว่าป่าอยู่ล่างก็เปิดลิฟต์เลยทันทีไม่รู้ซะแล้วเขาจะแลกมังกรแต่ว่าดาเมจมอใครก็จะช้าๆหน่อยแต่มองว่าลิฟจะได้ภาษีเยอะกว่านะเพราะว่าช่วงแรกถ้าเกิดได้ที่ได้มันเยอะกว่าถ้าช่วงแรกนะถ้าลิฟตัวแรกผมมองว่ามันดีกว่าเพราะว่ามันได้เพลทด้วยแต่ลิฟตัว2คือไม่ได้เพลทละก็น่าจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ยกเว้นได้พื้นที่เท่านั้นแต่ก็คงคิดว่ามันเป็นแค่มังกรลมก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรมากปล่อยไปเลยเนาะตัวต่อไปมังกรไฟครับมังกรตัวที่2มังกรไฟแต่ว่ามังกรตัวที่3ไม่ได้เป็นนี่ละมังกรอันติยัดแล้วก็โดนเรียบร้อยต้องแปดอ๋อโอเลน่ามาเก็บหรือมาตายมาเก็บหรือมาตายได้เปล่าเก็บได้หรือจะตายเองได้แต่ว่าน่าจะเสียAnd R7, they're trying to keep this one going because I think they feel like it was kind of running away from them. Yeah, a little bit. Miru able to get one back, which was nice, but you can see Ozzy with the side steps made him work for that one. PSG though able to move back down onto the spot side, but โดนอันติมอใครตั้งไตเลยเนาะแล้วก็โดนทั้งอีคอลเลเซอร์โดนทั้งทุกอย่างแต่ว่าไอ้ที่โขกเข้าป้อมนี่ถ้าเกิดมีตัวแลมเบอร์ตัวเดียวอะแลมเบอร์น่าจะได้แลกตามไปด้วยเอายิงนะถ้าโดนยิงจะสโลแล้วก็น่าจะตายได้เลย Yeah, I don't think the shock blast would have been able to kill him, but it definitely would have been. โอเคครับตัวโทษดาเมจนะตัวแลมเบอร์เอาอีกแล้วอ่ะ Luckily enough, able to get away from that. ไม่เห็นใช่ไหมเมื่อกี้ไม่น่าเห็นอันนี้เห็นละjust don't think your bot lane is strong enough right now. Yeah, they've cleared all the vision, but I mean, you've cleared the vision while also revealing that your jungler is here. So very easy with the guns you have available to you with the Infernum and the Gravitum to kind of just keep yourself safe, but also just clear the waves as they're being pushed into you. So not exactly a great opportunity here for R7 to capitalize upon. And I mean, we have a quick look across the board now. We are starting to get first items coming in. You do have the Radiant Virtue coming out here for Junja, going towards that more tanky related build. We do sometimes see the Demonic Embrace, but this time around it is the more tankier variant. And the Dustbladed Drakkar. So Maple already in a position to be able to kind of go across the field and get that kill, get that ability, and kind of move away from the fight. มีทั้ง CC มีทั้ง damage. Try and stay in the lane at the moment just because that mythic spike and the fact now that Maple gets to push waves pretty consistently. เกมไปนี่จุกนะดาเมจตัวนึงเอาแค่อีคอลเลเซอร์ตัวเดียวก็น่าจะถอยกันแล้วแหละแค่เอาฟีออสแค่เอาฟีออสเดินไปตีก็จะตายแล้วตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันไม่ใช่ลุ้นเกมนะลุ้นว่าจะทัน4 โมงพี่ออยหรือเปล่าทันดีทันโอ้โหนี่13 นาทีเนี่ยเกมนี้3-0แล้ว2-0แล้วเนี่ยใช่ PSG ชนะอยู่แล้วเนี่ย2-1ได้ไหมอ่ะโอ้โหดูเลนวนกดขนาดไหนสันติทำอะไรบ้างเนี่ยดูหน่อยผู้สันติทำอะไรไม่ได้เลยชีพตามหนักมากเกือบ40 ตัวแล้วแก๊งอีกแล้วคงจักหมุนแต่ไม่ได้เนาะแล้วมีตัวซ้อนอีกตัวโอเคครับไม่แน่ใจว่าอันติของใครมีชื่อเลยจะกลับหรือเปล่าจำไม่ได้น่าจะคิวชื่อบับเบิ้ลจำได้
using your ult โอ there เคครับเอาเพจ and แจ then ก you still ปลา have ไป been ด้วย in a decent position like the cleanse cooldown is just so much longer you could have just มันมีในแอลด้วยแต่ว่าจำไม่ได้ว่าอะไร Shoulda, woulda, coulda. Unfortunately, that's not how this game is สวัส going. ดีครับ Obviously has a. เดี๋ยว I mean, and look, เปิ watch ด it. เสียง Watch this ดัง now. ๆหน่อย Have an amazing ultimate, which sets down all the feathers. 5-man สวัสดี room. คุณแม็กเนาะสวัสดีครับ just have both เปิดเสียงดังแอบ Could have just had both. แต่คุณแม็กเมาเกิน But of course, there's the lane จริงๆมันอยู่นานแล้วนะ เห็นไม่พูดผมไม่ได้เช็คดีจริง pretty good for everyone except for mid lane. Even then, 250 to ดูเงิน not really that big of a difference between the Jace and of course the Orianna. So very easy to see how R7 ตอนนี้เงินทางกันสอง PSG พั are น going to find their advantages. ทุกเลนจะเว้นเลนกลางนะPSG ทำไม นำ เงิ หม น ดเล ซั ย พพอร์ต I think for มัน R7 ขนาดนั้นน่ะ what you have to try and do is like ราคาได้ไป2 คิวอะ then find a way to อ๋อ สองคิว1แอสซิสต์แถมมีค่าหัวอีก150 before this 40 seconds ไอเราก็ดูเฮ้ยดาเมจเลนล่างเฮ้ยนั่นมันไม่ใช่ดาเมจเอ้ยนั่นมันไม่ใช่ตังค์แครี่นี่ Maple's gone for a reset, so they will get control over mid. เพราะตัวที่มองใครมาแก๊งทีไรก็ตัวแรกอะ ราคา ก็ ได้ ได้ใช่ อืม ปีสองหักขานก็ได้อีก amount of vision that they kind of need to make this happen is going to be hard. Woody though, he's going to เอา be ฟิลิออ saving ที่มองหน้าแล้วอะ maybe PSG with ก่อน just นะ being able to slowly push ก็อย่างน้อย back ฟิลิออนเขาไม่ตายนะ or 7 back. แต่ว่าฝั่งเขาก็ยังจะส่งๆไปเรื่อย Have a look at it. It's changed. Look, Maple's getting closer. It's not even 269. It's 212. But a little แต่ bit ก็ of รอโอลิน่าต้องส posture วย for ๆอะ this dragon. This could be อย่า big for R7 มี as โอ they กาส may look for an อ่า engagement. เคนครับผมจับแล้วเคนเลย So now neither AD carry has their cleanse, although เร็วถือว่าตัดสินใจเร็วนะ เพราะว่าถ้าเกิดนอติลุสเดินอีกนิดนึงนะ น่าจะดึงได้เลยอะ still no longer available for เดิน R7. ชาร์จต่อแล้วก็ Glacial Prison to really set up a fight. Yeah, I mean you still have lanes to try and set these up. เก็บหน้าไป But or 7, this is the problem that you have. ก็ You're trying to make the pick before Maple ข้างบน get into ก็ position with หล่อย Jace. ยาว They had Miru off and ถ้าจะหล่อย quick ป้อมแล้วก็รอ extraction เท mid เล lane. พอร์ตมา But now you've given that control to PSG because they know hey we ยัง don't มี have เท to เลพอร์ต actually 2 get คน Brody. เนาะ It's a ทั้ง much กุ more สันติ telegraphed แล้วก็ engagement will ดัม come เบิลเลย Good poke here with the accelerated shock blast. Again, if you don't see it coming in, ช็อกบาสยังไม่ได้แรงจัดขนาดนั้น in นะ the Orianna, and the way things have kind of gone, you can แต่ see ก็ R7 they just เจ็บๆอยู่ don't นะ feel confident to make that play. They say, look, we don't have ได้ดันเบ the สแล้ว we're นะ walking into so many bits of damage. It's just not worth it. โอเคครับ ปล่อยมังกรไฟเป็นของ push mid PSG very, very quickly and lean over towards the ก็ red tail. แบ่ง With ๆกัน the ไป numbers advantage that they มัง have, กรคนละตัว with the resets coming through, they're not in a position to do so. So น่าจะช่วยบอก PSG ใคร are กิน gonna สักนิด drag หนึ่งนะ should get ฝากของ I ใคร think they should get bot terror กราฟ off นี้ late. คือเทียบกับ But also, เกมที่ I แล้ว think นะครับ the เกมที่ position แล้ว that รู้สึก Lane เงินของ Team R7 Miru จะ not really gonna นำ get ตรง the โน ตรง โนกราฟนี้คือกราฟนี้คือ go defense ค่ะ ระหว่างทีมว่าการเงินมันไปทางไหนมากกว่า เราจะแกลบมาอีกแล้วจับ ไปนะครับขาป้อม ขาป้อม ทั้งล็อกทั้งลูดทั้งทุบหัว โดน แล้วก็มีนี่เทเลพอร์ตมา2 คนเนาะมาช่วยแต่มันเทเลพอร์ตช้า ดู ไป สิว่าจินนี่ สั่ง จะ มันแรงกว่า จินนี่จะช่วยอะไรได้มากขนาดไหน เรียบร้อย อู้ยคาไลเซอร์ลงโบ้ง เดี๋ยวด้านหลังดึงได้มีเดฟ แต่ว่า ชาร์จ เราไม่มี แฟ แฟ ด น ทุบ แล้วพี่อ แฟด อ ทุ ส บเลย จะมีแฟนอยู่ แล้วรอดแล้วโอ้โหจายาเจ็บ เขาใช้ปืนผิดเปล่าเมื่อกี้ มันถูกแล้วเขาน่าจะอยากแบบว่าบีบดาเมจให้ออก อ๋อ เขาคงไม่อยากบวกกอดเท่าไหร่ นึกว่าจะล็อก They weren't on the map quick enough, so PSG go right. We take ไม่ Dragon. รู้อาจจะหยิบผิดจริงๆก็ได้ เมื่อกี้ผมนึกว่าเขาจะล็อกนะเนี่ยเขาใช้ปืนชาร์จกันเฉย coming through. That still works out in favor of PSG. Now Maple อืม going to get some good damage on ล่อไปประมาณ 300 นะครับ The เพราะ fact ว่า is, ช็อกบาส PSG have set themselves up with a 3,000 gold lead. They're going to get control over mid. เริ่ม They'll จุก go เริ่ม towards จุก Reptel. They'll เริ่ม extend จิต that เริ่ม lead. จิต And this is now where R7 are going to be in a ton of hurt. Odie trying to prevent that though by แล้ว immediately. ได้โอเลน่าหรือเปล่าเนี่ยเอาแต่เขามีวา No element of surprise to come out from this one here, and that's going to be นี่แหละครับพี่ออยสาเหตุที่เขาแบนบอกใคร เฮ้ยแต่ว่าใครเวลาติดสวยๆนี่แบบมันต้องเกมนำระดับหนึ่งป่ะเพราะว่า ไม่ต้องนำมันก็เป็นตัวเปิดไฟชั้นยอดบนเลยเพราะว่าอันตีมันมันเปิดไฟได้ไกลประมาณ2 จอเลยพี่ Yes, we get control, but we're also just going to slam Wacko in the lane. แถมถ้าเปิดจากมุมมืดได้สวยๆนี่คือโดนอย่างต่ำ1-2 ตัวลุ้นขาทำอะไรไม่ได้ อย่างเลนล่างเมื่อกี้ อุ๊ย โดนมีคนแอบมีคน มาด รู้ได้ยังไง เขาน่าจะเห็นวิชั่นมาก่อนหรือเปล่าว่าแถวนี้มันมีซินจูนี่ก็เลยไม่ไว้ใจ จิตสัมผัส
หรือว่าจะยิงเผื่อออเรน่าแต่มันไปโดนในพุ่มไม่ใช่อ่ะตอนนั้นเขาไม่เห็นออเรน่าเขาเช็คเฉย โอ้โหยังไม่ได้สู้กันเลยคุณสตีหมดไปแล้ว1 ใน 3อันนี้คือแชนติเนาะขาป้อมเลยมีตีกระทืบซีแล้วก็ซีใช่ซีผักดึงกระโดดทุบตายเมื่อกี้มุดหลบอันตีโอเลน่าได้ด้วยว้าวมีโฟลเซอร์ลากแต่อันนี้คอยเลือสวยจริงก็คือแบบแยกไฟเลยไม่มีต่อห้ามต่อเอาน้ำสาดตีกันน้ำสาดอะไรเนี่ยอันนั้นไม่น่าเป็นน้ำนะน้ำมันร้อนหรือเปล่าน้ำร้อนอ๋อน้ำร้อนน้ำติดไฟใช่ไหมเนี่ยน้ำติดไฟเช่าลงติดไฟโอ้โหมุกนี้เด็กจะทันไหมเนี่ยเฮ้ยทันสิโอ้โหเช่าลงติดไฟใครยังไม่ทันลงติดไฟคนไม่ได้ดูนะเพื่อนน้องถามว่าน้องเปล่าว่าน้องเปล่าติดไฟหรือเปล่าอ๋อลูกนิดเดียวอุ่นๆพูดไม่ทันครับสกิลพูดไม่ทันคือว่าเวลาไฟให้คนเดียวพากยาวๆเลยเหรอได้ครับจะพยายามลองเลยเนาะหน้าที่นี้ผมก็อยู่แล้วเฮ้ยผมพูดไม่ทันหรอกบอกเลยกว่าจะเรียงลำดับพอสมองแต่สกิลแต่ละอันโอเคครับมีช้อมออกมาเนาะโดนล็อกมาคอยเชนตินะแล้วก็ล็อกได้แต่ว่าดาเมจยังไม่แรงพอนะครับเจาะแทงก็เท่านั้นแหละเนาะอะไรคือคอนโทรลวาด2 อันเดี๋ยวมองไม่เห็นปักในพุ่มเดียวกันซะด้วยเดี๋ยวมองไม่เห็นต้องการความสว่างโอ้โหสายยาต้องถอยกลับบ้านอีกเวฟหนึ่งเลยสายยาอยากได้อีกเวฟหนึ่งเลยลูกเอาไก่แทนไม่โดนไก่จิกตายแล้วนะทีมอะไรนะที่โดนไก่จิกตายจำไม่ได้แล้วเมื่อวานสร้างตำนานเลยอันนี้ออกสวยมากเลยสุดท้ายโดนไก่จิกซะงั้นโอเคครับเปิดลิฟต์ตรงกลางเนาะกะจะป้อมกลางนะได้ชน1 รอบโอเคแต่ว่าได้ชนรอบเดียวใช่เขามากันเยอะมากเสียเทเลพอร์ตมากันน่าจะไม่อยากเสียเลือดกันมากด้วยเพราะว่าจะไฟหน้ามังกรใช่ลัดเข้าไปใส่สายยาขึ้นรอดแล้วสายยาบอกยังไม่ทันได้ทำเลยตัวใครล็อกนะครับแต่ว่าตัวสกิลนิสาไรขึ้นนะทำไมต้องถอยทันทีไม่ต่อไม่ได้สกิลเอาพาสีออกหน่อยแต่สายานี่ยังไม่กลับบ้านจริงเหรอต้องกลับไม่ได้อ่ะมันต้องไฟมังกรก่อนมันจะโดนตัวเจสยิงช็อกบัสจากข้างหลังแล้วตายเลยนะโอเคครับปล่อยมังกรดินนะเป็นวิญญาณมังกรดินเกมนี้ตัวโมไคมังกรดินทำเท่ากับโมไคยิ้มกุ้มกลิ่มวิญญาณมังกรดินจะทำให้ตีป้อมแรงขึ้นแล้วก็มีโล่ด้วยใช่ไหมใช่ครับได้เกาะกับตันเวทขึ้นด้วยได้เกาะกับตันเวทขึ้นแล้วก็ตีป้อมแรงขึ้นอีกหน่อยนึงก็แอมเบิร์นน่าจะยิ้มอ่ะคราวนี้คุณสันติน่าจะเข้าแล้วแอมเบิร์นไม่ได้แล้วส่วนเขาก็ติดเกาะเอาแล้วอันตีเปิดมาแล้วอีกแล้วเลยน่าชีวิตอันแสนเศร้าของมิดเลนท่าเดิมเลยท่าเดิมเด๊ะเลยอ่ะท่าเดิมเลยแต่สลับฝั่งแล้วเทเลพอร์ตมาก็เหมือนเดิมด้วยภาพเดิมแค่กลับหัวคือเหมือนเดิมเด๊ะเลยครับตัวมอไคเปิดอันติไปล็อกจากนั้นก็ตามไปรูทเนาะพอรู้เสร็จก็ทุบเอามือทุบให้ทุบพื้นให้ตัวออเรน่าเด้งกลับจากนั้นก็ตามด้วยเจสกระโดดทุบยิงแล้วก็ตีแล้วก็ระเบิดตายเลย
ยืนไม่ได้แม้กระทั่งรอให้เทเลพอร์ตลงมาเนาะ โอ้โหถ้ายืนได้กับเจสที่มีของ2ชิ้นแล้วก็นะก็นะพี่ออยเขาพูดคำเดิมนะครับนี่แหละครับที่เขาแบนมอใครกันจริงๆตัวมันแย่จริง อันตีจากมุมมืด เจอมอใครต้องเปิดก่อนรอให้มันเปิดไม่ได้เขาแหลมอยู่นะเนี่ยฟิเดียสเนี่ยอุ้ยช็อกลงมาไม่โดนเยี่ยวตัวไป1 ทีเมื่อกี้โดนนะโดนนี่ผมว่าน่าจะเข้ากันเลยอ่ะช็อกอยู่อะช็อกคือครับช็อกบลัสของ2 ชิ้นกับจก1 อันจกครึ่งอันโอ้โหโดนไว้เกือบ8ประมาณ600ได้โดนช็อกบลัสแล้วช็อกเลยนี่มอใครแก้สีครับจากด้านข้างนะตัวแลมเบิร์ตใช้คอยเซอร์จากด้านหลังด้วยปิดไม่ให้ออกเราปิดไม่ให้ออกด้วยตายหรือเปล่าตายตัวเจ้าจิรุตตายคาป้อมเลยตัวเดียวน่าจะสปอร์ตไป1 ตัวนะแต่ตัวที่เหลือโลหมดเลยเกือบหมดเลยน่าจะแวะไปเอาบาลอนแล้วแหละเพราะว่าฝั่งแดงโลหมดเลยใช่ป่ากลับบ้านสปอร์ตก็ไม่อยู่อันตี2 ตัวพร้อมกันนี่ช็อกร้านโดนโอเรน่าช็อกไปแล้ว1 ทีเมื่อกี้มีโล่นะน่ะเมื่อกี้มีโล่ดูที่เซโจนี่จะลงไปขโมยได้ไหมแยกไปแล้วปฏิหารหรือเปล่าแต่เขาไม่น่าจะอยากได้บาลอนแล้วเขาน่าจะอยากได้คนแทนซายายังใครอยู่แต่ว่าไปเกือบตายครับโดนดาเมจเยอะหนักไปโอเคไม่มีใครตายเขาอยากมาเล่นแล้วมันหลงเรียบร้อยเจ็บคันหลง1 นายไม่มีโฟร์ไลเซอร์ช่วยชีวิตก็ไปไม่มีอะไรช่วยชีวิตก็ได้แล้วมันวิ่งไล่ตัวนอติลุสตั้งแต่ข้างบนเลยนะอ้อมบาลอนแล้วก็วิ่งแบบไม่สนเลยน่าจะเป็นการโซนออกน่าจะแหลมมากกว่าแล้วก็เลยแหลมเลยโอเคบาลอนไม่ได้นะครับแยกกันแล้ว2 คนก็ถือว่าเป็นการแคนเซิลบาลอนได้ดีแล้วแหละแต่ต่างห่างไป 4,000 กว่าอันนี้คือช็อตตรงกลางเนาะมอใครใช้อันติจากด้านขวาแล้วเมิร์นใช้อันติจากด้านซ้ายจากนั้นก็ไม่มีทางถอยแล้วโอ้เซจูนี่ไม่ตายเลือดเหลือประมาณ200อันนี้โดนแน่ที่ผมบอกคือตามแบบไม่สนอะไรเลยสุดท้ายก็จับคนหลง1 นายครับเข้าใจว่าทำไมถึงไปหิวซัพพอร์ตตัวจะใช้คำว่าตัวน้อยๆก็ไม่ได้ไม่ถึงไปหิวซัพพอร์ตอยากจะใช้คำว่าซัพพอร์ตตัวน้อยๆนะครับแต่ว่ามันก็มันถือกว่าเดน ไม่น่าจะน้อยนะมันถือกว่าคุณสันตินะคือซัพพอร์ตตัวนั้นเนี่ยมีคนหลงจะจับนะครับโอ้สไลด์มาตีไม่โดนประยุทธ์ดึงโดนแล้วก็โขกโดนแต่ว่าโดนอันติมอใครสวนแล้วก็อันติลัมเบิลตามเหมือนเดิมนะจนซายาต้องใช้อันติหลบนะครับแต่ว่าตายร้อยโอเคดำเนินของเลสทีหมดแล้วจะตามไปเป็นซัพพอร์ตหรือเปล่าโอ้ยยังรอดอยู่ตายพอเก็บบลาสเจ็บนะดอกนั้นเจ็บนะแล้วน่าจะการันตีบาลอนแลกกับมังกรหรือเปล่าน่าจะแลกกับมังกรฝั่งนู้นไม่กลับด้วยถือว่าเป็นช็อตเซอร์ไพรส์อยู่นะเพราะว่าใครจะคิดว่าเขาจะไปเปิดบาลอนสวนเขาจะไปเปิดมังกรสวนนี่แหละครับช็อกบาสช็อกเลยถ้าเอามังกรค่อนข้างช้าเพราะว่าไม่มีแครี่อยู่และตัวแทงด้วยนะช็อกไหมจะเซนจูนี่ตัวเดียวก็ลำบากแล้วเลยมังกรเซเว่นกะจะนั่นนะโอ้ยตัวอัลเฟรอสอติไม่โดนเลยนะครับแต่ว่าตัวอีควาไลเซอร์ดอกนี้สวยมากทำให้ตัวซายาไม่มีที่ยืนอันตีหลบก็ไม่รอดเนาะ
ก็โดนพุ่งเข้าไปรูทตาม ลงกลางหัวซาย่าเลย พอจากนั้นก็3 คนก็ไปเหลือละ เมื่อกี้เหมือนคุณสปีจะใช้สกิล W พลาดด้วยที่ไม่ข้ามพุ่มก็เลยเสียแฟดไปไปอีกแล้วติโมคายอีกแล้ว อันติยัง โดนล็อกนะครับแต่ว่าโดนล็อกตัวเดียวนะใช้อันติคอลเลเซอร์จะเอาเลยนะแต่ว่าเอาเลยนะเดินหลบไปได้ยังวางได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะไอซาย่ามึงไปไหนมึงไปทำอะไรเนี่ยเลื่อนเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ยไม่ได้เข้าไฟไม่ใช่เหรอโดนช็อกแลสเปล่า ก็โดนช็อกแล้ว โอ้โห ตีบู เดาว่าน่าจะโดนช็อกแลสไป1 ทีต้องรออันติว่าวเหรอ ใช่เพื่อ เอาคงกะจะจับสักตัวหนึ่ง ไม่ใกล้เคียง เล็บชาร์จไม่ได้ประโยชน์ด้านหลังจะเอาเฟริออสครับแต่ว่าคุณสันติยังลงเอาเฟริออสไม่ลงเลยโดนดาเมจรัวๆครับน่าจะตายก่อนด้วย แต่ว่าโดนโซโลบด โดนยกตัวเซนจูรี่โดนยกกำลังพยายามถอยนะแต่ว่าคุณสันติยังโดนยืนไม่ไหวอยู่ดีโดนสไลด์ไปยิง น่าจะโดน น้องเลยนะรวบได้ตัวหนึ่งได้1 ตัวแต่ว่าหมดอีก น่าจะเอ็นเกมได้เลยเพราะว่าลัมเบิลทำซีขึ้นมาให้แล้ว แล้วนี่เป็นไฟ4 ต่อ 5ด้วย ยังเบิ้ลไม่อยู่ สู้ไม่ได้เลย ดาเมจไม่มีจริง หมดเลย ๆคุณสันติทำดีนะครับไปล้วงตัวเฟริออสแต่ว่าดาเมจไม่ถึงเอาเฟริออสสักนิดเลยอ่ะสกิดไม่ได้เลยอ่ะ แล้วการเงินฉีกไปเยอะเลยด้วยฉีกไปเป็นหมื่นเลยนะ 2โอเคจบเกม2-0 PSG เป็นฝ่ายชนะนะ ด้วยความที่ว่าทีมอาร์เซเว่นเป็นทีมใหม่ด้วยแหละก็น่าจะยังตื่นสนาม ก็เดี๋ยวเราไปดูเขาดูอาร์เซเว่นอีกรอบตอนรอบแก้ตัวเนาะ4-5 ได้ไงไม่มีลัมเบิลครับลัมเบิลไม่ได้เข้าไฟเลย training wheels off. They were a little wobbly at the start there and kind of went like, oh, maybe I'm not comfortable with this, but then it was smooth. ลัมเบิลได้เข้าไฟแค่กลางไฟตอนแรกที่มันสาดลงหรือเปล่า It feels bad sometimes. นี่ต้องย้อนกลับไปดูอีกทีแต่เหมือนไม่ได้เข้าไฟนะเขาทำคีปอยู่ But they definitely a couple of things to shore up in that regard. Yeah, I think the fact that we had so much kind of fixing going on coming through from Junja, he was able to get good control. ก็ต้องรอดู He then unlocked the Rakan to be able ไฮ to ไล play ท์ mid lane and Maple, and then Maple in this game. แต่อาร์เซเว่นก็ทำได้ขนาดนี้ก็ ทำดีแล้วนะ ดีแล้วเพราะว่ามาเจอทีมตึงๆอย่าง PSG ด้วย One of the two because they are so comfortable with that composition, and I mean Maple. I mean, he was just doing so much damage. Yeah, PSG Maple. We're very, very well aware of him back in the LPL. He has continued his lineage within the PCS, and honestly keeps pushing forward. อาจจะล่วงหน้ามั้งไม่ได้ย้อนหลัง Towards that Swiss stage. I mean, he's such a massive. ถ้าเขาเขียน10 top 10 แล้วว่าเกิดวันนี้ล่ะ and then now rejoining PSG talent. It's so sick to see him back. Yeah, we do have our Oppo ก็ player. ชนะ It is the man we were just talking about. ของขวัญวันเกิดเป็นชัยชนะ I mean, it couldn't have been anybody else. This อั guy. นนี้ไฟแรกเลยนะครับตอนอันนี้เกมแรกตัวแฟดแล้วก็สไลด์แล้วก็ยกเลือกล็อกจาวานอันนี้ไฟสุดท้ายตอนเลนกลางเนาะที่ว่าจะมาเก็บตัวสยาแต่ไม่แต่โดนนิโคล็อกก่อนแล้วก็โดนนิโคล้วงไปด้านหลัง ที่แล้ว เรียบร้อย นี่เขาทำสวยมากเลยต้องชมนิโคล อันนี้เป็นเกมปัจจุบันนะครับเกม2เนาะ ชีวิต EDG แสนเศร้า I mean, it just looks so textbook. แล้วเมื่อกี้นะเป็นไฟ4-5มาตั้งแต่ต้นเลย 4-5 ครับตัวลัมเบิลอยู่ขวาสุด ใช่ลัมเบิลอยู่ล่างเลยลัมเบิลไม่ได้ขึ้นมาช่วยดาเมจล้นๆไม่ต้องมีลัมเบิลก็ได้ 4-5 ยังไม่รอด ทีม และเกตเลือดไม่ลด คาป้อมเลย แล้วตัวส่วนตัวเซจูนี่นี่อันติไม่โดนบ่อยมากก็น่าจะโดนเพื่อนยุ่มหัวระดับหนึ่ง แต่ผมไม่เข้าใจว่าตัวเซจูนี่จะอันติครั้งสุดท้ายอันติทำไมเพราะว่าเพื่อนตามไม่ทันอยู่แล้วต่อให้โดนก็ตามไม่ทัน ไฟสุดท้ายเขาจ่ายอันติกันแปลกๆดูจ่ายอันติแต่ไม่ได้อะไรเลยมาสองคนเนี่ย น่าจะแบบปล่อยเลยปล่อยแล้วปล่อยจอย เ
ทั้งเซนจูรี่ทั้งเดฟชัก อันนี้ LL เนาะได้ยังไงเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับตอน5 โมงเย็น LL กับตัวอะไรนะเป็นอันต่อไปนะครับผมโอเคดังนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตจบแค่นี้ก่อนเนาะเราไปเจอกันอีกทีตอน5 โมงเย็นถ้าผมกลับบ้านทันนะโอเคครับถ้ายังไงสวัสดีคุณแฟงไปแล้วจะมาสวัสดีผมไปแล้วผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันตอน5 โมงเย็นอีกรอบนึงครับผมก็ตามคาดนะ PSG ชนะเซเว่นไป2-0นะครับตาม predict 88.5% ก็ถูกอยู่ละเฮ้ยผมเลือก PSG ป่าวะน่าจะเลือกมันเชเกอร์จุ๊บปากนี่แบบถ้วยมันเท่จัง4 ทุ่มยังมีไหมไม่มีแล้วครับ4 ทุ่มไม่มีแล้วเพราะว่าผมคงไม่ไหวแล้ว เพราะเดี๋ยว5 โมงเย็นก็จะยังต่ำคือ2 ชั่วโมงอ่ะถ้าเกิด2 เกมก็2 ชั่วโมงเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิด3 เกมก็3 ชั่วโมงงั้นก็คงแบบไม่มี4 ทุ่มละโอเคครับแล้วเดี๋ยวเจอกันครับผมถ้ายังไงวันนี้ผมไปละเดี๋ยวเจอกัน